보도록 하겠습니다. ในเช้าวันนี้จะดูในพระคำนะครับผม 마태복음 18장 18절 한 절만 읽겠습니다. จะอ่านในพระคำมัทธิวบทที่18ข้อที่18นะครับข้อเดียวนะครับ 마태복음 18장 18절 한 절입니다. ครับในมัทธิวบทที่18ข้อที่18ข้อเดียวนะครับ 한 절이니까 다 같이 읽어도 되겠죠? เพราะว่าข้อเดียวอ่านพร้อมกันร่วมกันได้ใช่ไหมครับ 예. 그러면 다 같이 한번 읽어보도록 하겠습니다. ถ้าอย่างนั้นจะอ่านร่วมกันนะครับผม 시작. 1 2 3แล้วบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าสิ่งสารพัดซึ่งท่านจะกล่าวห้ามในโลกก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์และสิ่งซึ่งท่านจะกล่าวอนุญาตในโลกก็จะได้รับอนุญาตในสวรรค์เหมือนกัน 예. 이건 너무 간단하고 너무 정확한 말씀입니다. พระคำนี้เป็นพระคำที่เรียบง่ายและพระคำที่ชัดเจนมากเลยนะครับ 여러분 이 말씀 믿으시죠? ทุกท่านเชื่อพระคำนี้ใช่ไหมครับ 예, 여러분 믿어주셔서 너무 ครับ 고맙습니다. ขอบคุณที่เชื่อนะครับ 저는 이 말씀을 믿은 지 얼마 되지 않았습니다. อย่างผมเนี่ยเชื่อพระคำนี้ได้ไม่นานครับ 제가 오늘 새벽에는 어떤 이야기를 중심으로 이야기를 하려고 하냐면 ในเช้ามืดวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะเน้นก็คือ 어제 그저께는 그 신앙은 두 가지로 이루어진다라고 이야기를 했습니다. อย่างเมื่อวันสองวันก่อนนั้นเนี่ยก็ได้บอกว่าชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยจะมีขึ้นด้วยสองอย่าง 첫 번째는 나를 발견하는 데에서 시작이 된다고 이야기를 했습니다. ได้พูดไปว่าอย่างแรกเนี่ยเกิดขึ้นจากการค้นพบตัวเองครับ 그리고 이제 어제는 회개에 대한 이야기를 잠깐 했습니다. แล้วอย่างเมื่อวานก็ได้พูดถึงเรื่องการกลับใจใหม่ครับ 회개는 지어졌던 건물을 무너뜨리고 새롭게 건축을 한다라고 이제 한다는 단어의 뜻을 이야기해 드렸습니다. ได้พูดถึงประโยคหนึ่งว่าการกลับใจใหม่ก็คือได้รื้อตึกทำลายตึกที่มีอยู่และสร้างขึ้นใหม่ตรงนั้น 이제 오늘 새벽에는 하나님의 마음을 발견하는 거라고 이야기를 하려고 합니다. และในเช้าวันนี้จะบอกว่าคือการที่ใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณคือการค้นพบจิตใจของพระเจ้า 하나님이 우리를 향하여 어떤 마음을 가지고 있는가 พระเจ้าได้มีจิตใจแบบไหนต่อหน้าเรา 아니면 나를 위하여 어떤 마음을 가지고 있는가를 발견하는 겁니다. หรือว่าค้นพบว่ามีจิตใจอย่างไงยังไงต่อฉัน 저는 그 바닷가에서 자랐습니다. อย่างผมเนี่ยเติบโตมาจากตรงริมทะเลครับ 그래서 어린 시절을 저는 바닷물과 같이 생활을 했어요. เพราะฉะนั้นวัยเด็กของผมเนี่ยจะใช้ชีวิตกับน้ำทะเลครับ 그리고 이제 저희 동네에는 바다가 이제 99%를 차지한다면 แล้วในหมู่บ้านของผมเนี่ยจะมีทะเลอยู่ประมาณ 99% 조금 저희 그 조금 벗어나면 요만한 요 예배당보다 한 두 서너 배 큰 산이 하나 있었어요. แล้วก็คือถ้าไปจากหมู่บ้านผมไปหน่อยหนึ่งครับจะมีภูเขาที่ใหญ่กว่าอาคารนี้ประมาณ 2-3 เท่าครับ 우리는 산 그러면 막 높은 것만 이런 걸 말하지만 ถ้าเราพูดถึงภูเขาอาจจะนึกถึงภูเขาใหญ่ๆสูง 제가 자랐던 동네는 산이 그렇게 높지 않았습니다. ๆแต่ภูเขาที่อยู่ในหมู่บ้านผมเนี่ยจะไม่สูงสักเท่าไหร่ครับ 제가 이제 어릴 땐 한국에는 굉장히 먹고 살기가 어려웠던 시절이거든요. ช่วงตอนผมเด็กเนี่ยเป็นช่วงที่ประเทศเกาหลีมีความยากลำบากครับ 근데 저희 동네는 그래도 이제 바다가 있었고 แต่ว่าหมู่บ้านของผมก็มีทะเล 또 그 앞편으로는 논들이 있었습니다. แล้วตรงข้างหน้าเนี่ยก็จะมีไร่นาครับ 그래서 이제 어릴 때 그렇게 이제 고생을 하면서 자랐던 기억은 별로 없는 것 같아요. ผมก็เลยไม่ค่อยมีความทรงจำที่ว่าลำบากตอนเด็กครับ 근데 제가 어릴 때 이제 어떤 일이 있었냐면 แต่ตอนผมเด็กมันก็มีเรื่องหนึ่งครับ 한국에는 그 1월 15일 음력이라는
달력이 있는데 날이 있는데 이 1월 15일이 되면 쥐볼놀이라는 걸 합니다. 쥐볼놀이가 뭔지 아시는가 모르겠네요. 깡통에다 불 넣고 푹푹 돌리는 그 설명됩니까? 예. 아, 예, 그 놀이를 합니다. แล้วที่ประเทศเกาหลีเนี่ยตอนเดือนที่1วันที่15คือเป็นนับเป็นเดือนแรมค่ำนะครับในสมัยก่อนเกาหลีเนี่ยแล้วจะมีการละเล่นที่ใส่ไฟเข้าไปในกระป๋องแล้วหมุนหมุนหมุน 나중에 이제 여러분들이 기회가 되면 쥐볼놀이가 뭔지를 핸드폰이나 이런 걸 찾아보면 알 수 있을 거예요. ถ้าทุกท่านมีเวลาแล้วเข้าไปเสิร์ชหาในมือถือนะครับว่าการละเล่นนี้คืออะไรมันจะขึ้นนะครับ 깡통에다가 불을 넣어가지고 막 이제 돌리는 거죠. 나무를 넣고 막 돌리는 거예요. คือจะใส่ไฟเข้าไปในกระป๋องจะใส่ไม้จะใส่ฟืนเข้าไปในกระป๋องแล้วหมุนครับ 그럼 이제 깡통에 이제 구멍을 내놓기 때문에 แล้วเขาจะเจาะรูตรงกระป๋องครับ 이제 바람이 이제 그 안에 들어와서 ลมจะเข้าไปในข้างในกระป๋อง 불이 이제 확확 이제 잘 타는 거죠. แล้วมันจะไหม้ได้ดีครับ 그러다가 한참 돌리다가 หมุนไปพักหนึ่ง 이 깡통을 확 집어 던지는 겁니다. แล้วจะเหวี่ยงจะเคลี้ยงกระป๋องนี้ครับ 그럼 이제 그 깡통에서 이제 그 불들이 팍 떨어지잖아요. 떨어질 거 아니에요. แล้วจะมีพวกไฟสะเก็ดไฟเนี่ยร่วงลงมาจากกระป๋องนั้นครับ 근데 그게 이제 밤하늘에 그것이 딱 떨어지는 모습을 보면 너무 이뻐요. แต่ถ้าดูกระป๋องนี้มันร่วงลงมาตอนกลางคืนตอนมืดๆเนี่ยมันจะสวยงามมากเลยครับ 근데 겨울철이 되면 이제 놀만한 놀이가 없으니까 이제 그런 걸 가지고 이제 저희들이 놀았습니다. คือเมื่อถึงฤดูหนาวแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอะไรให้เล่นเลยครับ เราก็เลยเล่นอะไรแบบนี้กันครับ 근데 이제 저희 시골은 바다도 있었지만 อย่างชนบทที่ผมอยู่มีทะเลด้วยก็จริง 이제 바다를 넘어와서는 이제 논농사를 지었거든요. แต่หลังจากข้ามทะเลมาเนี่ยคือจะทำไร่ครับไร่นา 저희들이 어릴 때는 저희 한국이 가난한 나라였기 때문에 คือตอนผมเด็กประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่ยากจนครับ 이런 건물들이 많지 않았습니다. จะไม่ค่อยมีตึกแบบนี้จะไม่ค่อยมีตึกเยอะสักเท่าไหร่ 그래서 ครับ 이제 집을 짓고 ก็จะสร้างบ้านกันครับ 그 위에 이제 지붕을 만들어야 되는데 แล้วจะต้องทำหลังคาบนนั้นครับ 그 지붕이 초가집이라 해서 그 농사를 짓고 나면 볏집이 나오거든요. คือหลังคาเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นบ้านเก่าแก่ของเกาหลีครับคือหลังจากที่ทำไร่แล้วจะมีพวกฟางเหลือครับ 이 태국도 논농사를 지으시잖아요. คืออย่างประเทศไทยเองก็ทำไร่นากันถูกไหมครับ 그러면 이제 알곡을 빼내고 이제 줄기하고 이제 그게 남아 있어요. คือเมื่อตอนที่เราเด็ดรวงข้าวแล้วเนี่ยก็จะมีตัวต้นมันเหลืออยู่ใช่ไหมครับ 그럼 이제 그것을 이제 산더미처럼 쌓아놉니다. แล้วจะกองไว้กองเท่าภูเขาเลยครับ 그리고 이제 한 겨울이 되면 굉장히 춥기 때문에 แล้วเมื่อถึงฤดูหนาวมันจะหนาวมากครับ 방마다 이제 불을 지펴서 아내를 따뜻하게 데핍니다. ก็จะมีการจุดไฟใต้บ้านครับตามบ้านครับ 그러니까 이제 그런데 종이도 이제 많지 않던 시대이다 보니까 แต่ในสมัยนั้นเป็นสมัยที่กระดาษยังไม่ค่อยมีเลยครับ 불을 이제 그 집단을 이용해서 불도 떼고요. ก็เลยใช้ฟางในการจุดไฟครับ 그 이제 그 나무를 떼기 전에 이제 그걸로 먼저 불을 지피는 거죠. แล้วก่อนที่จะใส่ไม้เนี่ยก็จะเอาพวกฟางมาจุดไฟก่อนครับ 그리고 이제 그것을 잘라 가지고 소 이제 먹이로도 저희들이 쓰고 บางทีก็จะมาตัดฟางแล้วก็เอาไปให้เป็นอาหารวัวก็มีครับ 그런 시대를 저희들이 살고 있었는데 ผมได้อาศัยในยุคแบบนั้นครับ 그러니까 이제 농사를 짓고 나면 หลังจากที่ทำไร่ไถนา 곡식을 거둔 이후에 และหลังจากที่เก็บเกี่ยว 그 แล้ว 볕단을 동네 마을 입구에 이제 쭉 쌓아놓는 거예요, 그걸. เขาก็จะกองฟางนี้ไว้ตรงข้างหน้าหมู่บ้านก็เต็มเลยครับ 그것은 이제 각 집에 이제 겨울 내내 놔야 되는 재산과 같은 거죠. แล้วสิ่งนี้เนี่ยคือเป็นเหมือนทรัพย์สมบัติที่มีค่าของแต่ละบ้านครับที่ต้องทนฤดูหนาวครับ 그런데 이제 제가 이제 어릴 때 쥐불놀이라는 걸 하면서 แต่เมื่อสมัยเด็กตอนที่ผมเล่นการละเล่นที่เหวี่ยงกระป๋องครับ 저는 이제 형이 없었기 때문에
ผมไม่มีพี่ชายครับ 다른 친구들은 형들이 이제 그걸 만들어주고 이제 같이 놀아주니까 이제 편했는데 อย่างเพื่อนคนอื่นๆเนี่ยก็จะมีพี่ชายมาเล่นด้วยมาทำให้อะไรอย่างงี้ก็จะสบายครับ 저는 이제 형이 없으니까 제가 이제 그걸 만들어서 이제 준비를 해야 되는 겁니다. แต่ผมไม่มีพี่ชายครับ ผมก็เลยต้องมาทำเองและมาเล่นเองครับ 제가 한 10살, 11살 요때쯤인 것 같습니다. น่าจะประมาณตอนผมอายุ10 ขวบ 11 ขวบครับ 그 해도 이제 저희들이 이제 겨울철이 돼서 이제 모여서 지불놀이를 이제 하고 있었어요. ในปีนั้นเองครับพวกเราก็มารวมตัวกันและกำลังเล่นการละเล่นนี้ครับ 저도 그걸 너무 이제 하고 싶으니까 ผมเองก็อยากจะเล่นมากครับ 친구들한테 이제 가서 부탁을 했습니다. ก็เลยไปขอร้องกับเพื่อนครับ 왜냐하면 이제 불이 필요했기 때문에 เพราะต้องการไฟครับ 야 좀 불 좀 빌려줘, 좀 나눠줘 이제 이렇게 부탁을 했죠. ก็ไปขอร้องว่าช่วยแบ่งไฟมาให้ฉันหน่อย 근데 이제 이게 불을 나눠주기가 이제 쉽지 않지만 แต่การแบ่งไฟมันไม่ง่ายครับ 친구가 이제 저한테 얘기를 했습니다. เพื่อนก็พูดกับผมครับ 야 그러면 종이를 가져와. ถ้าอย่างนั้นเอากระดาษมาก่อน 그리고 이제 종이를 갖고 와서 이제 자기가 이제 불을 넘겨줄 테니까 เอากระดาษมาแล้วเขาจะก็คือจะย้ายไฟไปให้ 그러니까 이제 그걸 가지고 이제 통에다가 집을 넣고 เธอก็เอาฟางใส่กระป๋อง 거기다 이제 몇 가지 이제 가느다란 나무를 집어넣고 แล้วใส่กิ่งไม้บางๆไว้ 이제 그렇게 시작을 이제 하는 거거든요. แล้วเริ่มต้นแบบนั้นครับ 근데 이제 종이를 찾으니까 종이가 없는 거예요. แต่พอหากระดาษไม่มีกระดาษครับ 저 불을 이제 당겨와야 되겠는데 จะต้องดึงไฟมาจากเขาครับ 종이가 없는 거예요. แต่ไม่มีกระดาษครับ 근데 지나가다 보니까 แต่พอเดินผ่านไปดู 라면 봉지가 이제 떨어져 있는 겁니다. เห็นถุงมาม่าตกอยู่ครับ 라면 봉지가 이제 비닐로 돼 있지 않습니까? ปกติซองมาม่าจะเป็นถุงพลาสติกถูกไหมค 그 รับ 통 속에 집어넣으면 이제 이게 석유로 만든 거기 때문에 확 이제 불이 잘 타요. คือมันทำมาจากน้ำมัน เพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่ใส่เข้าไปปุ๊บไฟมันจะลุกได้ดีครับ 근데 제가 이제 어린 나이에 이제 뭘 몰랐냐면 แต่ตอนนั้นผมยังเด็กผมไม่รู้ว่า 이게 불이 붙는 건 괜찮은데 ตอนที่ไปย้ายไฟจุดไฟโอเคครับ 이렇게 옮기는 순간에 불똥이 똑똑똑똑 떨어진다는 사실을 제가 잘 몰랐던 겁니다. แต่ตอนที่จะย้ายไฟมาเนี่ยคือไฟมันจะล่วงครับ ผมไม่รู้เรื่องนี้ครับ 제가 이제 생각이 좀 이제 잘 안 돌아가는 사람인 거죠. ผมก็คือเป็นคนที่หัวไม่หมุนนั่นเองครับ 그걸 모르고 이제 그걸 불을 붙여서 이제 내깡통으로 이제 집어 넣으러 이제 가는데 ผมไม่รู้เรื่องนี้ แต่ผมก็ไปจุดไฟแล้วกำลังย้ายมาที่กระป๋องของผมครับ 어디를 지나가냐면 그 볕단을 쌓아놓은 집 이 길을 지나가게 된 거예요. 아주 짧은 거리인데 แล้วก็ผ่านตรงไหนรู้ไหมครับ ผ่านตรงที่เขากองฟางไว้ครับ เป็นระยะที่สั้นนะครับไม่ได้ไกลนะครับ 그래가지고 이 불이 어디에 떨어졌냐 볕단에 떨어져 버린 거죠. แล้วไฟนี้มันก็ไปล่วงไปตรงที่มันกองฟางครับ 그래가지고 볕단에 불이 붙기 시작한 겁니다. แล้วเริ่มมีไฟลุกจากฟางครับ 저희 어촌 마을에 집이 이제 한 20가구 정도가 이제 사는데 แล้วในหมู่บ้านของเราก็จะมีประมาณ20หลังคาเรือนที่เขาอาศัยครับ 거기는 어떤 게 있었냐면 20가구가 쌓아놓은 볕단이 있었던 거예요. และที่นั่นเนี่ยจะมีกองฟางที่บ้าน20หลังมากองไว้ครับ 쭉 돼 있었죠. เขาจะกองไว้เรียงกันเลยครับ 근데 거기에 불이 붙은 거예요. แต่ไฟลุกตรงนั้นครับ 야, 볕단 진짜 불 잘 타더라고요. ฟางนี่ไหม้ไฟได้ดีมากเลยครับ 혹시 여러분 그렇게 불 내본 적 있습니까? ไม่รู้ว่าทุกท่านเคยทำไฟไหม้แบบนี้ไหมครับ 네? 없죠? ไม่เคยใช่ไหมครับ 그렇게 이제 불이 이제 나는데 แล้วไฟมันก็เริ่มลุกครับ 이게 끌 수가 없는 거예요. ดับมันไม่ได้ครับ 왜냐하면 이제 보통 한국은 10월 달에 이제 9월 달, 10월 달 경에 벼를 수확을 하는데 ปกติที่เกาหลีเนี่ยจะเก็บเกี่ยวข้าวกันตอนประมาณเดือน9เดือน10เดือนตุลาประมาณนี้ครับ 제가 이제 그 놀이를 하던 시기가 한 12월 달 정도에 제가 했던 것 같은데요. ปกติที่เล่นการและเล่นนี้เนี่ยจะเล่นตอนประมาณเดือนธันวาครับ 그리고 그 사이에 이제 다 볕단이 말러 있는 거잖아. ในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยคือฟางมันแห้งหมดแล้วครับ 그 20가구가 이 농사를 짓고 쌓아놨던 볕단에 불이 붙어버린 겁니다. แล้วพวกฟางที่20หลังคาเรือนมากองไว้ไหม้หมดเลยครับ 그래서 제가 불이 붙는 걸 보면서 제가 너무 무서운 거예요. ตอนที่เห็นมันไฟลุกไฟไหม้ผมรู้สึกกลัวมากเลยครับ
볕단이 타는 것도 무섭지만 คือที่กองฟางไหม้เองก็รู้สึกกลัวนะครับ 그 순간에 어떤 생각이 딱 들어지냐면 ณตอนนั้นมีความคิดหนึ่งเกิดขึ้นก็คือ 우리 아버지가 이 사실을 알면 ถ้าพ่อผมรู้เรื่องนี้ 나는 맞아 죽겠구나 이 생각이 든 거예요. ผมต้องโดนตีตายแน่มีความคิดแบบนี้ครับ 우리 아버지가 이제 아이들을 막 때리는 건 아니지만 คือคุณพ่อผมไม่ใช่คนที่แบบตีเด็กอะไรอย่างนี้นะครับ 무엇을 잘못하고 나면 แต่หลังจากที่ทำอะไรผิด 아주 엄하게 이제 혼내셨거든요. คุณพ่อผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มงวดมากครับ 근데 지금 이제 이 동네 볕단 20호 정도 되는 사람들이 준비하는 볕단에 다 이제 태워버렸으니까 แต่ผมไปเผาฟางของคนหมู่บ้าน20หลังคาเรือนครับ 그래갖고 제가 너무 무서워서 ผมก็เลยรู้สึกกลัวมากครับ 그 뒷동산에 있는 산으로 도망을 갔어요. ไปหนีไปอยู่ตรงหลังเขาที่ในหมู่บ้านครับ 도망을 갔습니다. หนีครับ 한국은 겨울이 굉장히 춥거든요. อย่างที่ประเทศเกาหลีใต้ฤดูหนาวจะหนาวมากครับ 근데 이제 그 산으로 이제 도망을 가가지고 이제 숨어 있었던 แต่ 거죠. ผมไปที่ภูเขานั้นแล้วไปซ่อนตัวอยู่ครับ 그 산은 우리가 이제 가끔 바다에서 놀다가 이제 그 산에 이제 조그만 산에 이제 들어가면 ภูเขานั้นเนี่ยคือหลังจากที่เราเล่นกันตรงทะเลแล้วไปที่ภูเขาเล็กๆนี้ 어릴 때 이제 우리들끼리 이제 노는 놀이가 없으니까 แต่พวกเราก็ไม่มีอะไรเล่นตอนเด็กครับ 이제 그 돌이나 이제 이런 것들이 있는데 이제 돌 그 굴 약간 이제 굴 같은 비슷한 것도 있고 ก็จะมีพวกหินด้วยมีคล้ายๆที่มันคล้ายๆถ้ำก็มีครับ 그래서 제가 이제 그 산에 이제 도망을 갔는데 ผมก็หนีเข้าไปในภูเขานี้ครับ 이제 저녁 5시가 지나고 เวลาก็ผ่านไปหลัง5 โมงเย็ 6시가 น 지나고 6 โมงเย็น 이제 제가 산에서 있는데 แล้วผมก็อยู่ที่ภูเขา 갑자기 이제 사람들이 막 웅성웅성 하는 소리가 이제 산 밑에 이제 들리는 겁니다. แต่อยู่ดีได้ยินเสียงของผู้คนครับคุยกันวุบวับวุบวับ 그러면서 계속 이제 저를 부르는 거예요. แล้วเรียกหาผมเรื่อยๆครับ 야, 훈기야 어디 있어? นี่คุณกีอยู่ที่ไหน 훈기야 나와라. คุณกีออกมา 근데 제가 이제 나중에 들은 이야기인데 และผมได้ยินตอนหลังนะครับ 저는 이제 도망가서 이제 그 상황을 모르죠. ผมหนีไปแล้วไม่รู้สภาพนั้นครับ 근데 우리 아버지가 이제 회사를 다니고 계셨었는데 เพราะฉะนั้นพ่อของผมกำลังทำงานในบริษัทครับ 퇴근을 하시고 오신 거예요. และเลิกงานกลับมา 근데 퇴근을 하시러 오시기 전에 어떤 이야기를 들었냐면 แต่ก่อนจะเลิกงานกลับมาได้ยิน 우리 ว่า 집 근처에 불이 났었다는 얘기를 이제 아버지가 듣고 이제 오신 거예요. คุณพ่อได้ยินว่าเกิดไฟไหม้แถวบ้านเรา 막 และกลับมา 소방차가 막 찾아오고 มีรถดับเพลิงมาด้วยครับ 막 그 난리가 났으니까 เกิดเรื่องวุ่นวายมากครับ 그래서 이제 딱 와서 보니까 우리 동네가 이제 불이 난 거죠. และพอมาดูหมู่บ้านหลังนั้นเองที่ไฟไห 그럼 ม้ 이게 ครับ 불이 어떻게 났는지를 이제 우리 아버지가 이제 들어보니까 แล้วพ่อของผมก็เริ่มฟังครับว่าไฟไหม้ได้อย่างไง 당신의 아들이 이제 불을 낸 겁니다. ลูกของคุณเนี่ยทำให้เกิดไฟไหม้ 그냥 막 우리 아버지가 화가 너무 난 거예요. และพ่อของผมก็โมโหมากครับ 그리고 저를 찾았겠어요, 안 แต่ 찾았겠어요? คิดว่าจะหาผมไหมครับ 찾았죠. หาครับ 훈기 어디 있어? คุณกีอยู่ไหน 근데 찾아도 얘가 없는 거예요. แต่ไม่ว่าจะหายังไงไม่รู้ 전 어디가 있어요? ผมไปอยู่ที่ไหนครับ 산으로 도망간 거죠. หนีไปที่ภูเขาครับ 여러분 막 찾는데 없으면 더 화가 나야 안 나요? หาแล้วแต่หาไม่เจอจะยิ่งโมโหไหมครับ 더 화가 나죠? ยิ่งโมโหใช่ไหมครับ 훈기 빨리 찾아와! รีบหาคุณกีมาเดี๋ยวนี้ 그래갖고 막 딱 날 찾는데 얘가 이제 없는 거예요. ก็หาผมแต่ไม่อยู่ครับ 그 6시가 지나고 ผ่านไปถึง6 โมงเย็น 7시가 지나고 ถึง1 ทุ่ม 이제는 이제 날이 이제 깜깜해졌는데 คราวนี้ก็ฟ้าก็มืดแล้วครับ 아들이 안 나타나는 거예요. แต่ลูกไม่โผล่มา 그래서 동네 아이들이 찾아가고 니들 훈기 못 봤냐고 자꾸 물어보니까 ก็เลยไปหาเด็กในหมู่บ้านแล้วถามครับ เธอไม่เห็นฮุมกีเหรอไม่รู้เราอยู่ที่ไหน 아까 불난 이후에 저 산으로 도망갔다 간 거예요. ก็บอกว่าหลังจากไฟไหมาเห็นเขาวิ่งไปตรงภูเขา 그래가지고 그 동네 어르신들을 모아가지고 ก็เลยรวบรวมผู้ใหญ่ในหมู่บ้านมา 그 산에 저를 찾으러 온 겁니다. มาหาผมที่ภูเขาครับ 막 훈기 어디 있어? คุณกีอยู่ที่ไหน 야 빨리 รีบ 나와. ออกมา 니네 아빠가 찾아. พ่อเธอหา 근데
저는 그 소리가 어떻게 들렸냐면 แต่เสียงนั้นผมได้ยินว่า 나는 들키면 맞아 죽는다 이렇게 들리는 거예요. ถ้าหาเจอผมโดนตีตายแน่ 그래갖고 이제 더 꽁꽁 숨는 겁니다. ผมก็เลยยิ่งซ่อนไปใหญ่ครับ 그럼 제 심정 이해갑니까? เข้าใจจิตใจของผมใช่ไหมครับ 그러고 있는데 저희 이제 바로 위에 누님이 저하고 이제 2살 차이인데 และผมมีพี่สาวครับที่อายุมากกว่าผม2 ปีครับ 이 누님도 이제 2살 차이지만 이제 우리랑 같이 어울려서 놀았을 거 아닙니까? ถึงจะเป็นพี่สาวที่อายุมากกว่า2 ปี แต่ก็จะเล่นกับพวกเราด้วยครับ 근데 저희 누님이 이제 생각을 한 거예요. แล้วพี่สาวของผมก็เริ่มคิด 얘가 ค 이 รับ 산호로 도망갔으면 갈 데가 어디 있을까? ถ้าเด็กคนนี้มาที่ภูเขาจะมีที่ไหนที่เขาไป 그리고 이제 우리가 이제 이렇게 아지트처럼 이렇게 만들어놨던 그 장소를 저희 누님이 알고 있으니까 และพี่สาวรู้ครับที่เราเคยทำคล้ายๆทำบ้านไว้ที่เราจะไป 얘가 บ่อย 혹시 거기 있을 수도 있겠다 싶어가지고 저를 찾으러 온 겁니다. ๆพี่สาวก็เลยคิดว่าเฮ้ยเขาอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้และมาหาที่นั่นครับ 그러더니 야 훈기야 너 거기 있어 거기 있어? พี่สาวก็พูดครับคุณกีเธออยู่ที่นั่นไหมอยู่ที่นั่นไหมมันมืดไปหมดไหมครับหมดนะครับ 그리고 제가 이제 조용히 하라 했어요. ผมก็บอกพี่สาวครับ 그랬더니 저희 누나가 저 뭐한테 뭐라 하냐면 พี่สาวก็มาหา 야 너 아빠가 찾아 พ่อตามหาเธอ 너 빨리 내려가자 รีบไปกันเถอะ 근데 제가 뭐라 했는 줄 아십니까? แล้วผมพูดว่าอะไรรู้ไหมครับ 나 안 가. ผมไม่ไป 너 여기서 이렇게 안 가면 너 얼어 죽어. ถ้าเธอไม่ไปเธอจะแข็งตาย 제가 뭐라 했는 줄 아세요? ผมพูดว่าอะไรรู้ไหมครับ 그냥 여기서 얼어 죽을래. ฉันขอแข็งตายที่นี่แหละ 왜냐면 내려가서 혼나는 것보다 เพราะว่าลงไปโดนว่า 여기서 얼어 죽는 게 훨씬 더 좋은 것 รู้สึก 같아요. ว่าแข็งตายที่นี่ดีกว่าเยอะเลยครับ 근데 저희 누님이 이제 막 그때부터 소리치기 시작하더라고. คือตอนนั้นพี่สาวก็เริ่มตะโกนครับ 아빠 훈기 여기 있어. พ่อคุณกีอยู่นี่ 그러니까 이제 저희 아버지가 이제 오셔. พ่อผมก็เลยมาครับ 근데 막 소리 지르지 말라니까. ผมก็บอกพี่สาวอย่าตะโกน 나 อย่า 여기 ตะโกน 그냥 죽는 게 낫다니까. ผมขอตายที่นี่ 그래갖고 이제 제 아버지가 이제 오셨어요. 동네 어르신들도 오시고. แล้วพ่อผมก็มาครับ ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านก็มาด้วยครับ 저를 딱 잡더니 ก็มาจับผมครับ 가자 하시더라고. บอกว่าไปกัน 근데 제가 뭐라 했겠어요? แล้วผมจะพูดว่าอะไรครับ 안 가요, 저 안 가요, 안 가요. ไม่ไปผมไม่ไปผมไม่ไป 왜냐면 맞아 죽는 것보다는 여기서 죽는 게 낫다고 생각하니. เพราะผมคิดว่าตายที่นี่ยังจะดีกว่าโดนตีตายครับ 안 간다고 버텼어요. ผมก็ทนครับพยายามไม่ไป 그러니까 우리 아버지가 이제 저를 이제 꽉 안으시더라고. พ่อของผมก็เลยอุ้มผมเลยครับ 근데 막 이미 이제 몸이 조금씩 차가워지기 시작하잖아요. แต่ว่าร่างกายของผมเนี่ยมันก็เริ่มเย็นขึ้น 근데 มา 막 ก 저를 นะครับ 딱 안으시더니 พออุ้มผมขึ้นมา 산을 이제 내려오셨어요. ก็ลงภูเขาครับ 저는 이제 내려오는 동안 뭔 생각을 했겠어요? ในช่วงเวลาที่ผมลงมาผมจะคิดยังไงครับ 나는 이제 맞아 죽었다. ฉันโดนตีตายแน่ 나는 맞아 죽었다. ฉันโดนตีตายแน่ 우리 누나가 너무 원망스러운 거예요. รู้สึกไม่พอใจกับพี่สาวมากเลยครับ 내가 만약에 안 죽으면 두고 보자. ถ้าฉันไม่ตายนะพี่สาวคอยดูเถอะ 그러고 이제 집에 이제 딱 내려왔는데 แล้วก็ลงมาถึงบ้านครับ 우리 아버지가 우리 어머니를 부르시더라고요. พ่อผมก็เรียกแม่ผมครับ 홍기 엄마 일로 와봐라. แม่คุณกีมานี่หน่อยครับ 아 예. ครับ 예. 목욕시켜라 목욕. บอกว่าพาเขาไปอาบ 지금 น้ำ 몸이 이제 점점 이제 이 차가우니까 목욕을 시켜서 몸을 좀 따뜻하게 해줘라. เพราะว่าร่างกายเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆ ก็คือให้ผมพาเขา 그리고 ไปอาบน้ำให้ร่าง 저녁도 กาย 안 먹었을 거니까 แล้วข้าวเย็นก็ยังไม่กิน 저녁 차려주고 เตรียมข้าวให้เขา 그리고 재우라 하더라고. แล้วก็ให้เขานอน 제가 그 말을 기억하거든요. ผมจำคำนี้ยังได้อยู่นะครับ 그리고 우리 어머니가 이제 그 얘기 듣자마자 저를 딱 갖고 데려가더니 หลังจากที่ได้ยินจากพ่อปุ๊บก็พาผมไปครับ 일로 와 이놈의 새끼. มานี่ไอ้นี่มานี่มา 근데 엄마는 좀 이제 그래도 제가 이제 엄마는 약간 부드러우시니까 แต่คุณแม่ก็จะค่อนข้างนุ่มนวลกว่าหน่อยหนึ่งครับ 아 나 안 한다니까 엄마 왜 이래? ผมไม่ไปทำไมแม่ 그때 오빠가 แม่ก็พูดกับถอดเสื้อ 그거 안 벗으니까 พอไม่ถอด 막 옷을 벗겨가지고 แม่ก็ถอดเสื้อให้ผม 막 닦아주고 แล้วก็เช็ดตัวให้ 그러더니 방에 들어가라 하더라고. แล้วก็ให้ผมเข้าห้อง 근데 방에 들어가 있는 동안에도 어떤 생각했겠어요? พอเข้าไปอยู่ในห้องผมคิดยังไงครับ 이제 나는 죽었다.
ผมตายแน่ผมตายแล้วผมตายแล้ว 그 좀 있어 이제 어머니가 이제 밥을 가져오신 거예요. สักพักหนึ่งแม่เอาข้าวมาให้ครับ 먹으라 บอก 하더라고. ให้ผมกินครับ 제가 먹는다 킥겠어 안 먹는다 ผ 킥겠어. มบอกว่ากินหรือไม่กินครับ 먹고 죽는 것보다 มากกว่าจะโดนกินและโดนตีตาย 그냥 이제 안 먹는다 한 거죠. ผม 안 ก็ 먹어요. บอกว่าไม่กินไม่กิน 그러니까 이놈의 새끼 밥 먹으라니까. แม่ก็บอกไอ้นี่กินเดี๋ยวนี้ 그러니까 이제 아해 อ้าปาก 아 먹자 다시 가. ให้กินไง 그 이제 억지로 이제 먹였어 이제 먹었습니다. แม่ก็ป้อนครับแล้วก็กินครับ 먹고 나니까 희한하게 หลังจากกินแปลกมากเลยครับ 잠이 오는 거예요 잠이. ง่วงนอนครับ 야 그 무서운 환경에도 잠이 오더라고. คือฤดูหนาวที่หนาวมากยังง่วงนอนครับ 하고 앉아가지고 이제 언제나 아버지가 부를까. แต่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็คิดครับ 언제나 เมื่อไหร่พ่อจะเรียก 아버지가 ผมเมื่อไหร่ที่พ่อจะเรียก 아버지가 ผม 부르면 나는 죽었는데. ถ้าพ่อเรียกผมตายแน่ 근데 그렇게 생각을 하다가 잠이 든 거예요. คิดไปมาจนหลับครับ 근데 지금까지 안 부르시거든요. แต่ยังไม่เรียนจนถึงทุกวันนี้เลยครับ 근데 지금은 부르실 수도 없어요. และตอนนี้เรียกก็ไม่ได้แล้วครับ 왜냐하면 6년 전에 저희 아버님이 돌아가셨거든요. เพราะว่าคุณพ่อของผมเสียไปเมื่อ6 ปีก่อน 저는 그 생각을 자주 해요. ผมจะคิดถึงเรื่องนี้บ่อยๆครับ 저는 큰 죄를 저질렀어요. ผมได้ทำบาปที่ใหญ่มากเลยครับ 그 동네 어르신들이 와서 ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านก็จะมาหา 본기 아빠 이거 다 어떡할 거야? นี่พ่อคุณกิจจะเอายังไง 이게 우리 동네 1년 자산인데. นี่คือทรัพย์สมบัติของหมู่บ้านเรา1 ปีเลยนะ 야, 네 아들이 사고 쳤으니까 ลูกของเธอเป็นคนทำเนี่ย 네가 책임져야 될 거 เธ 아니야. อต้องรับผิดชอบไม่ใช่เหรอ 우리 아버지한테 이제 사람들이 찾아와서 이제 뭐라 하는 겁니다. ผู้คนมาหาพ่อของผมแล้วมาว่าครับ 저는 그것도 몰랐습니다. แต่ 사실. ผมไม่รู้เรื่องนี้ครับ 왜냐하면 나중에 저희 작은 아버님이 저한테 그 얘기를 เพราะ 해주시더라고요. ว่าคือคุณน้าผมเนี่ยมาเล่าให้ผมฟังทีหลังครับ 그 우리 아버지한테 이제 동네 사람들이 와서 막 이야기를 하니까 คือพอคนในหมู่บ้านมาหาพ่อผมแล้วมาพูด 우리 ครับ 아버지가 이제 동네 사람들을 다 모아놓고 พ่อของผมก็เลยรวบรวมคนในหมู่บ้าน 여러분 ทั้งหมดเลย 걱정하지 마십시오. ทุกท่านครับไม่ต้องเป็นห่วงครับ 우리 아들이 사고를 쳤는데 ลูกของผมทำ 제가 이거 ปัญหา 전부 다 변상을 하겠습니다. แต่เดี๋ยวผมจะใช้ให้ทั้งหมดเลยครับ 어떻게 변상할 ใช้ 건데? ให้ยังไง 야 이거 돈으로 안 อัน 돼. นี้ใช้ด้วยเงินไม่ได้หรอก 예 알겠습니다. ครับเข้าใจแล้วครับ 그러더니 저희 작은 아버님을 부르신 거예요. แล้วเรียกคุณน้าของผมมาค 야 รับ 동생아 일로 와봐라. นี่น้องมานี่หน่อย 아 형님 왜요? ทำไมครับพี่ 저 네 조카가 사고를 쳤다 사고를. เนี่ยหลานเธอเนี่ยได้สร้างปัญหา 그래서 우리가 볕단이 다 우리 동네께 타버렸는데 จนฟางในหมู่บ้านเราเนี่ยไหม้หมดเลย 동네 사람들이 돈도 필요 없다고 볕단을 내놓으라 한다. คนในหมู่บ้านบอกว่าไม่ต้องการเงินด้วยขอฟาง 야 우리 동네 거 다 사 어디서 사겠냐? แล้วเราจะไปหาฟางจะมาจากไหนล่ะ 특히 우리 고향 시골에 가면 ถ้าไปที่บ้านเกิดเราตรงที่ชนบท 지금 가 보니까 한 30분 걸리는 거리더라고요. คือเป็นระยะทางที่ห่างจากบ้านผม 예, ประมาณ 차로 30 นา 차로 ที 한 ครับ 30분 걸리는 거리인데 จะก็คือไปด้วยรถ30 นา 근데 ที 제가 어릴 때는 너무 먼 거리였거든요. แต่ตอนผมเด็กเนี่ยมันเป็นที่ที่ไกลมากเลยครับ 가서 6촌 형, 7촌, 8촌 형들한테 가서 이야기 좀 해라. ไปช่วยไปบอกกับพวกญาติๆให้หน่อย 훈기가 사고를 쳐서 볕단을 다 태웠으니까 ตอนนี้ฮุนกีได้สร้างปัญหาและทำฟางไหม้หมดเลย 마을마다 조금씩 볕단을 좀 팔으라고 얘기해라. บอกว่าให้พวกตามหมู่บ้านเนี่ยช่วยขายฟางให้หน่อย 그래서 이제 저희 작은 아버님이 이제 저희 고향에 이제 방문을 하게 된 거죠. แล้วคุณน้าของผมก็เลยไปที่บ้านเกิดครับ 그래갖고 이제 그 볕단을 그 동네에서 이제 다 산 거예요. แล้วก็ไปซื้อฟางมาจากพวกหมู่บ้านเหล่านี้ครับ 그리고 이제 저희 작은 아버지한테 또 이야기를 한 거예요. แล้วก็ไปบอกกับคุณน้าผม 너 집에 경운기라는 게 있지? ในที่บ้านของเธอเนี่ยจะมีเครื่องจักรที่จะเก็บฟางเก็บข้าวใช่ไหม 거기 이제 짐을 실을 수 있는 게 있는데 ครับคือเหมือนรถอีแตนนะครับที่มันจะสามารถเก็บ 네가 ฟางได้ครับ 그 기계를 가지고 있는 사람도 다 알잖아. เธอรู้ใช่ไหมครับว่าเธอรู้ใช่ไหมว่าใครมีเครื่องจักรนี้เครื่อง 내가 ร 하루 ถนี้ 일당을 다 줄 테니까 เดี๋ยวผมจะให้เงิน 그 동네에 가서 그 볕단을 다 싣고 와라. ไปเข้าไปในหมู่บ้านแล้วไปเอาฟางมาให้หมดเลย 그럼 우리 아버지가 이제 그걸 다 계산을 해주고 แล้วพ่อของผมก็คือจ่ายให้หมดเลยครับ
해결해 줬단 말이에요. แล้วแก้ปัญหาให้ครับ 근데 저는 어릴 때 어떤 생각밖에 없었냐면 แต่ผมเนี่ยคือตอนผมเด็กมีแต่ความคิดว่าอะไรรู้ไหมครับ 오직 무서운 아버지 พ่อน่ากลัว 이걸 사실을 알면 เมื่อรู้ความจริงนี้ 나는 죽었다. พ่อตาฉันโดนพ่อตีตายแน่ 근데 죄도 조그만 죄를 질 때는 혼났는데 คือความบาปเองนะครับถ้าทำบาปเล็กๆน้อยๆจะโดน 너무 ว่า 큰 죄를 짓고 나니까 แต่หลังจากที่ทำบาปใหญ่มาก 우리 아버지가 พ่อของผม 그 문제를 다 해결해주고 풀어주시더라. คือแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ทั้งหมดแล้วคลายให้ครับ 여러분 아버지한테는 아들이 귀합니까? 볕단이 귀합니까? สำหรับคุณพ่อแล้วฟางมีค่าหรือว่าลูกมีค่าครับอาจจะ 혹시 여러분들은 볕단이 귀한 분 있습니까? ไม่รู้ว่าในทุกท่านมีใครที่รู้สึกว่าฟางมีค่าไหมครับฟางมีค่ากว่าไหมครับ 아무도 없죠. ไม่มีใช่ไหมครับ 그렇죠? ถูกไหมครับ 여러분 볕단보다 아들이 훨씬 귀한 거잖아요. ลูกชายเนี่ยมีค่ายิ่งกว่าฟางเยอะมากเลยถูกไหมครับ 우리 아버지도 볕단보다 제가 더 귀했던 거예요. คุณพ่อของผมเองก็เหมือนกันครับคือผมมีค่ายิ่งกว่าฟางครับ 그 볕단은 사면 되지만 คือฟางนี้ซื้อมาก็ได้ครับ 아들은 돈 주고 살 수 없는 거잖아요. แต่ลูกจะใช้เงินซื้อก็ไม่ได้ครับ 자, 우리 요한복음이라는 성경을 เรา 찾아보겠습니다. จะลองหาในพระคัมภ์ยอห์น 어제 강사 목사님을 통해서 들었던 말씀 중에 하나입니다. เป็นพระคำหนึ่งที่เราได้ฟังโดยผ่านทาง 요한복음 3장 16절입니다. ผู้บรรยายหลักนะครับบทที่3ข้อที่16 요한복음 นะครับ 3장 16절 이것도 우리 다 같이 한번 읽어보겠습니다. ยอห์นบทที่3ข้อที่16ข้อนี้เองเราก็จะอ่านพร้อมกันนะครับ1 2 3เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ 예. 여기 보면 뭐라고 되어 있냐면 ถ้าอยู่ในนี้ก็จะบอกว่า 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 그렇게 되어 있습니다. จะเขียนว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก 너무너무 사랑해서 คือรักโลกมากครับ 독생자를 보내주셨는데 และได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียว 우리가 다 알다시피 อย่างที่เรารู้กันทั้งหมดครับ 이 독생자 예수 그리스도를 통해서 우리 세상에 있는 모든 사람의 죄값을 지불하셨다는 사건입니다. โดยผ่านทางพระบุตรองค์เดียวของพระองค์นี้ครับได้จ่ายโทษของความบาปไปทั้งหมดครับ 그래서 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이라고 기록되어 있습니다. แล้วก็ได้บันทึกว่าเพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ 여러분 이 세상이라는 말은 어떤 의미를 가지고 있냐면 คือคำว่าโลกมันมีความหมายว่า 사람들이 살아가는 동안을 가리킵니다. หมายถึงช่วงเวลาที่มนุษย์อาศัยครับ 좀 더 자세히 말하면 ถ้าพูดอย่างละเอียดมากขึ้น 내가 살아가는 기간을 내 세상이라고 얘기하거든요. คือจะเรียกช่วงเวลาที่เราอาศัยอยู่เรียกว่าโลกของเรา 그래서 이 세상이라는 것은 이 인류의 모든 사람을 가리키는데 และโลกในที่นี้มันหมายถึงคนทั้งหมดบนโลกนี้ครับ 이 세상에다가 나의 이름을 집어넣고 읽으면 딱 맞습니다. และถ้าใส่ชื่อของเราเข้าไปในโลกนี้และอ่านจะตรงเป๊ะเลยครับ 하나님이 나를 사랑하사 독생자를 주셨으니 이렇게 읽으면 딱 맞는 거죠. จะต้องอ่านว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักฉันจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แบบ 왜냐하면 นี้ 이 จะถูกครับ 세상이라는 단어에는 내가 포함되기 때문이거든요. เพราะว่าในคำว่าโลกนี้มีตัวเราเข้าไปอยู่ด้วยครับ 그러니까 하나님이 김은기를 이처럼 사랑하사 เพราะฉะนั้นเพราะว่าพระเจ้าทรงรักคิมฮุนกี 독생자를 주셨으니 จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียว 여러분들도 이 성경을 그렇게 읽고 읽으면 ทุกท่านเองถ้าอ่านพระคัมภีร์แบบนี้ 야 하나님이 나를 이렇게 사랑했구나. อ้าวพระเจ้ารักฉันขนาดนี้เลยเหรอ 여러분 우리는 하나님의 사랑을 먹고 사는 사람이거든요. เราเป็นผู้ที่กินความรัก 그리고 ของพระเจ้าและ 하나님의 อาศัยครับ 사랑을 먹고 살아야 되는 และ 사람이에요. เป็นผู้ที่จะต้องกินความรักด้วยครับ 우리는 교회 사랑을 먹고 살아야 되는 사람이고 เราเป็นผู้ที่จะต้องกินความรัก 우리는 ของโบสถ์ครับ 내가 무엇을 해서 얻어지는 세계가 아니라 มันไม่ใช่โลกที่เราทำอะไรบางอย่างและได้รับมาครับ 종들의 사랑을 먹고 살아야 되는 사람이라는 거죠. แต่เป็นผู้ที่จะต้องกินความรักของผู้รับใช้
하나님이 김원기를 이처럼 พระ 사랑하사 เจ้าทรงรักคิมฮุนกี 아 하나님이 나를 정말 อ๋อ 사랑했구나 พระเจ้าทรงรักผมมากเลยนี่เอง 우리 아버지가 나를 정말 사랑했네 คุณพ่อของผมได้รักผมมากๆเลย 야 볕단보다 나를 정말 사랑했구나 ได้รักผมมากเลยมากยิ่งกว่าฟาง 근데 저는 그 사건을 잊기 전엔 우리 아버지가 나를 사랑한다는 사실을 내 마음에 인지하지 못했어요 แต่ก่อนจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ผมไม่เคยรู้สึกและรับรู้เลยว่าพ่อของผมรักผมครับ 왜냐하면 저는 학교를 다닐 때 공부도 잘 못했습니다 เพราะตอนผมไปโรงเรียนสมัยเรียนผมเรียนก็ไม่เก่งครับ 공부하는 시간보다는 노는 시간이 훨씬 더 재밌었거든요 รู้สึกว่าเวลาเล่นสนุกยิ่งกว่าเวลาเรียนครับ 근데 우리 누나가 이제 누나도 있고 ผมมีทั้ง 또 พี่ 그 สาว 위에 누나도 있고 และจะมีพี่สาวบนนั้นอีก 또 내 밑에 여동생도 있고 แล้วมีน้องสาวอีกครับ 근데 나만 빼놓고 แล้วนอกจากผมแล้ว 공부를 다 잘하는 거예요 ทุกคนเรียนเก่งกันหมดเลยครับ 전교에서 저희 큰 누나가 전교 1등을 했어요 อย่างพี่สาวคนโตสุดเนี่ยก็คือ 우리 เรียนได้ 작은 ที่หนึ่ง 누나도 전교에서 3, 4등 했고 แล้วคือพี่สาวคนรองเนี่ยก็ได้ประมาณ 우리 ที่สามที่สี่ 여동생도 전교에서 1, 2등을 다투고 แล้วอย่างน้องสาวของผมเองก็ได้ที่หนึ่งที่สองในโรงเรียนครับ 근데 저는 แต่ผม 중간 이상을 올라가 본 적이 없어요 ไม่เคยได้มากกว่ากลางครับ 그러니까 매일 시험 보고 오면 คือทุกครั้งที่สอบกลับมา 우리 누나한테는 뭐라 하냐면 ก็จะบอกกับพี่สาวว่า 야 공부 좀 그만해 เลิกเรียนได้แล้ว 야 나가서 좀 놀아 ไปเล่นบ้างเถอะ 여동생한테도 บอกกับน้องสาว 야 나가서 좀 놀아 เอาไปเล่นบ้าง 저한테는 너 일로 와 คุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกผมว่า 공부 이놈 새끼야 เธอมานี่เรียนหนัง 이것도 สือบ้างสิ 성적이라고 받아왔어? 이것도 성적이라고 받아왔어? เนี่ยนะคือคะแนน 종아리 들어 여기 이제 옷 들어 ก็จะบอกว่าเอากางเกงตรงขาขึ้นมา แล้วก็จะมาตี 공부할 거야 안 할 거야? จะเรียนไม่เรียน 공부하겠습니다 ครับผมจะเรียนครับ 몇 대 맞고 나면 แล้วก็โดนตีไม่กี่ที 가서 공부해 ไปเรียน 그러면 공부의 소리는 10분밖에 안 들리고 แล้วคือ จะได้ยินคำว่าเรียนนี้แค่10 นาทีครับ 바깥에서 친구들이 แต่แล้วก็จะมีเพื่อนอยู่ข้างนอกครับ 야 훈기야 수영하러 가자 นี่คุณกีไปว่ายน้ำกัน 알겠어 โอเค 뭐 맞는 건 잠시 아프고 โดนตีเจ็บแป๊บเดียวครับ 수영하러 가는 거죠 แล้วไปว่ายน้ำครับ 그러니까 이제 우리 아버지는 내가 뭘 저 놀고 이제 그러고 딱 놀고 오면 แล้วคุณพ่อของผมเนี่ยตอนที่ผมล่นและกลับ 이놈의 มา 새끼 공부하는 게 또 나갔다 하면서 막 บอกว่าเนี่ยไม่เรียนอีกแล้ว 그리고 우리 아버지가 나를 사랑한다는 걸 못 느꼈던 거죠 ผมก็เลยไม่เคยรู้สึกว่าพ่อรักผมครับ 근데 그날 그 일이 제게는 굉장히 좋은 경험이었습니다 แต่เรื่องในวันนั้นครับเป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับผมครับ 저는 아버지의 마음을 모르니까 เพราะผมไม่รู้ใจของพ่อครับ 내가 볕단에 불을 낸 건 정말 잘못된 일이 맞지만 แน่นอนครับการที่ผมทำให้ฟางไหม้เป็นสิ่งที่ 우리 ผม 아버지는 그 ทำผิดมากครับ 볕단보다 나를 훨씬 사랑했던 거죠 แต่คุณพ่อของผมรักผมยิ่งกว่าฟางนั้นเยอะมากเลยครับ 나는 그 산 속에 있으면서 ตอนที่ผมอยู่ตรงภูเขา 우리 아버지는 나보다 볕단을 더 사랑하는 줄 알았어요 ผมคิดว่าพ่อผมรักฟางมากกว่าผมครับ 혹시 여러분들도 그렇게 생각 안 합니까? ไม่รู้ทุกท่านคิดแบบนี้ด้วยหรือเปล่าครับ 하나님은 우리에게 뭐라고 พระ 말씀하시냐면 เจ้าตรัสกับพวกเราว่าอะไรครับ 하나님이 훈기를 이처럼 사랑하사 พระเจ้าทรงรักฮุนกี 당신의 아들 독생자를 나를 대신해서 주셨다는 거예요. จึงได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ให้กับเรา 근데 저는 구원은 받았었는데 แต่ผมได้รับการชำระบาปแล้วก็จริง 하나님이 나를 사랑한다는 게 안 느껴졌던 거예요. แต่ผมไม่เคยรู้สึกว่าพระเจ้ารักผมครับ 근데 일이 있었습니다. แต่ว่ามีเหตุการณ์หนึ่งครับ 저는 그 일을 잊어버릴 수가 없어요. ผมไม่สามารถลืมเหตุการณ์นี้ได้ครับ 제가 이제 교회를 떠났다가 돌아와서 หลังจากที่ผมออกจากโบสถ์และกลับมา 아주 시골 마을인 마을로 이제 제가 파송을 받아서 사역을 하고 있을 ผม 때입니다. ได้ถูกส่งไปในหมู่บ้านที่ชนบทมากแล้วก็กำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ที่นั่น 제가 어제도 얘기했지만 교회를 떠났다가 이제 돌아오면서 이제 모든 게 이제 많이 바뀌었는데 หลังจากที่ก็คืออย่างที่พูดไปเมื่อวานครับหลังจากที่ผมออกจากโบสถ์และกลับมามีสิ่งมากมายเปลี่ยนไปครับ 근데 돌아와서 이제 사역을 하고 있을 때 제가 이제 어디에 갔냐면 러시아에 갔던 얘기 했잖아요. ผมได้พูดถึงหลังจากที่ผมออกจากโบสถ์และกลับมาได้ไปที่รัสเซียใช่ไหมครับ 근데 그 러시아에 가 있는 사이에 저희 교회가
불이 났다는 얘기를 어제 해드렸습니다. และเมื่อวานก็ได้พูดว่าในช่วงเวลาที่ผมไปอยู่ที่รัสเซีย 그리고 이제 ผม 그 ไฟไหม้ 불길에 나오다가 제 아내가 다쳤던 얘기도 했고요. และตอนที่ภรรยากำลังจะหนีออกมาภรรยาของผมก็ได้รับ 근데 บาด 이제 เจ็บ 그 뒤에 얘기는 안 했죠? แล้วก็ไม่ได้พูดต่อใช่ไหมครับ 예, 제가 그 얘기를 좀 하려고 ผม 합니다. จะขอพูดเรื่องนี้หน่อยครับ 여러분, 교회 사역자가 사역을 하고 있는데 คือเมื่อผู้รับใช้ในคริสตจักรกำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ 그 교회에 불이 났다고 생각을 해봐요. ลองคิดดูครับที่โบสถ์นั้นไฟไหม้ 그러면 사람들이 뭐라고 생각하겠어요? งั้นผู้คนจะคิดว่าอะไรครับ 걱정을 해주는 건 해주겠지만 แน่นอนครับจะเป็นห่วงครับ 야, 불이 그냥 났겠어? นี่คิดว่าจะไฟไหม้เฉยๆหรือไง 왜 그 많은 곳 중에 니네 집이 불이 나? มีบ้านตั้งมากมายทำไมต้องมาไฟไหม้บ้านเธอ 사람들은 그렇게 생각할 거라고 저는 생각을 하거든요. ผมคิดว่าผู้คนจะคิดอย่างนี้ครับ 근데 그날이 제가 러시아에 있을 때 불이 난 이야기를 듣고 แต่วันนั้นครับผมอยู่ที่รัสเซียแล้วได้ยินว่าไฟไหม้ 제 아내가 불길에 나오다가 다친 이야기를 들었습니다. และได้ยินว่าภรรยาของผมเนี่ยกำลังหนีออกมาและบาดเจ็บ 내 마음 안에 너무 걱정이 되는 거예요. และจิตใจของผมก็เป็นกังวลมากเลยครับ 뭐 예배당이 불난 거야 뭐 어차피 다 불나서 탔으니까 뭐 어쩔 수 없는 거지만 คือห้องนมัสการไฟไหม้หมดแล้วมันก็ไม่มี 내 아내가 너무너무 걱정이 되는 มัน 거예요. ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับแต่ผมเป็นห่วงภรรยามากเลยครับ 왜냐하면 지금 대수술을 받고 있다는데 พอได้ยินว่ากำลังผ่าตัดครับ 이게 불이라는 게 굉장히 무서운 게 สิ่งที่เรียกว่าไฟมันน่ากลัวมากครับ 사람이 호흡을 하잖아요. เมื่อตอนที่คนหายใจ 그러면 불길에 탔던 이 시커먼 연기들이 이제 그걸 분진이라 하는데 คือแล้วจะมีพวกควันไฟใช่ไหมครับที่มันไห 이게 ม้ 이제 กับไฟ 숨을 마시면서 이제 목으로 이제 이게 들어와서 잘못하면 이제 여기에 달라붙어서 죽기도 한다 하더라고요. เมื่อที่หายใจถ้าสูบมันเข้ามาเนี่ยมันก็จะเข้ามาครับแล้วบางทีมันจะติดอยู่ตรงนี้แล้วตายทำให้คนตายก็มีครับ 제 아내가 이제 그 앰뷸런스를 타고 이제 병원까지 가는데 ภรรยาของผมเนี่ยก็นั่งรถฉุกเฉินไปถึงโรงพยาบาล 제가 나중에 들은 이야기지만 ผมก็ได้ยินตอนหลังครับ 기억이 어떤 기억이 있냐 하니까 ผมก็ถามว่าจำอะไรได้บ้าง 한 시간 내내 맞은 기억밖에 없다 하더라고요. ทั้งชั่วโมงเนี่ยมีแต่โดนตีครับ 왜냐면 저희 동네는 병원이 없었기 때문에 เพราะว่าในหมู่บ้านผมไม่มีโรงพยาบาล 영국 도시까지 한 시간을 가야 되는 겁니다. ต้องขับรถไปชั่วโมงหนึ่งครับ 근데 가는 동안에 이제 잠이 자꾸 오니까 แต่พอในระหว่างไปจะง่วงครับ 그 앰뷸런스에 탔던 의사가 แล้วหมอที่ขึ้นรถฉุกเฉินไปด้วยกัน 아주머니 여기서 자면 죽습니다. คุณป้าถ้าหลับตรงนี้ตายนะคุณป้า 정신 차리라고 ได้ 정신 สติ 차리라. ได้แล้วได้สติ 그거 계속 맞은 것밖에 기억이 없대요. แล้วจำได้แค่ว่าโดนตีอย่างเดียวเลยครับ 이제 그 정도로 위급한 상황에 이제 갔는데 คือเป็นภาวะฉุกเฉินขนาดนั้นครับ 제 아내가 염려스럽기도 하고 ก็กังวลถึงภรรยาผม 또 ด้ว 이제 ย 세계대회 박옥수 목사님 이제 강사로 이제 오시는데 และอาจารย์พาร์คเนี่ยมาเป็นผู้บรรยายหลักในวัน 예배당을 불을 냈으니까 แต่ทำห้องน้ำการไฟไหม้ 내가 직접 불을 낸 건 아니지만 ผมไม่ได้จุดไฟเองก็จริง 어쨌든 예배당이 불이 난 แต่ 거잖아요. ห้องน้ำการไฟไหม้ครับ 그리고 예배당이 다 타버린 거잖아요. แล้วมันก็ไหม้หมดเลยครับ 목사님한테 목사님 이 사실을 알면 뭐라고 말씀을 하실까 ถ้าอาจารย์รู้ความจริงนี้อาจารย์จะพูดว่าอะไร 혼자 상상을 해보는 겁니다. ลองคิดอยู่คนเดียวจินตนาการดูครับ 김 목사 นี่อาจารย์คิม 나는 너를 받아줄 수 있지만 ฉันรับเธอได้นะ 하나님이 네가 사역하는 것을 불편해 여기는 것 같아. แต่รู้สึกว่าพระเจ้าไม่พอพระทัยที่เธอเป็นผู้ 야, 그 ขาย 많은 예배당 중에 왜 네 교회가 불이 났겠어? มีโบสถ์ต้องเยอะแยะมากมายทำไมต้องมาไฟไหม้ที่โบสถ์เธอล่ะ 너는 여기 있으면 안 돼. เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ 네가 여기 있으면 하나님이 기뻐 안 해. ถ้าเธออยู่ที่นี่พระเจ้าไม่พอพระทัย 빨리 한국으로 돌아가. รีบกลับไปเกาหลีเดี๋ยวนี้ 막 그러실 것 같은 생각이 제 마음에 막 올라오는 겁니다. ผมคิดว่าจะต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยและมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นครับ 내 생각도 그렇게 같은 생각이 올라오는 거고요. คือมันก็มีความคิดของผมเกิดขึ้นแบบนี้ครับ 꼭 우리 아버지가 저를 찾을 때 생각하는 생각과 똑같은 거죠. มันเหมือนความคิดที่พ่อผมตามหาผมตอนไฟไหม้ครับ 저는 그때까지도 제 마음의 주인이 내 생각이었습니다. ณตอนนั้นเองเจ้านายในตัวผมคือความคิดครับ 말씀이 내 마음의 주인이 아니라 ไม่ใช่พระคำที่เป็นเจ้านายในชีวิตของผม 내게 올라오는 내 생각이 내 마음의 주인이었어요. แต่ความคิดที่เกิดขึ้นจากผมเป็นเจ้านายครับ 그래 목사님이 당연히 그렇게 말씀하셔도 어쩔 수 없어. ใช่ถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้มันก็ไม่มีทางเลือก 아니 แล้ว 불낸 것도 사실이잖아. ก็ไฟไหม้มันจริงนี่ 그래 목사님은 나를 받아줬는지 모르고 교회는 받아줬는지 모르지만 ใช่อาจารย์อาจจะรับผมและคริสตจักรอาจจะรับผม 그
그냥 불이 났겠어. อยู่ดีจะไฟไหม้ขึ้นมาเลยเหรอ 아내가 안 죽은 것만 해도 다행이지. แค่ภรรยาไม่ตายก็ถือว่าดี 근데 แล้ 또 ว 몰라. 죽을 수도 แต่ 있잖아. ก็ไม่รู้อาจจะตายก็ได้ 수술이 잘못돼서 ถ้าผ่าตัดไม่ดี 회복이 안 돼서. และอาจจะฟื้นตัวไม่ได้ 그럼 이제 목사님이 오셨어요. และอาจารย์ก็มาถึงครับ 그래도 이제 목사님한테 말씀을 드려야 되잖아요. ก็ต้องไปบอกอาจารย์ใช่ไหมครับ 그럼 목사님이 뭐라고 말씀하실까? ก็คิดครับอาจารย์จะพูดว่าอะไร 김 목사, นี่อาจารย์คิม 하나님이 그냥 불을 냈겠어? พระเจ้าจะให้ไฟไหม้เฉยๆหรือไง 하나님이 불편해서 그런 거예요. พระเจ้าไม่พอพระทัยในเธอ 너는 세계대에 있으면 안 돼. เธอต้องห้ามอยู่ที่เวิร์คแคมป์ 한국으로 돌아가. กลับไปเกาหลี 당장 가. กลับไปเดี๋ยวนี้ 그럴 거라고 생각을 하고 이제 그래도 이제 제가 이제 말씀을 드려야 되잖아요. ผมคิดว่าอาจารย์ต้องทำอย่างนี้แน่แต่ก็ต้องพูดอยู่ดี 그래서 ครับ 말씀을 쭉 드리니까 ผมก็อธิบายและเล่าให้กับอาจารย์ฟังครับ 내가 처음 들어보는 말씀을 목사님이 제게 해주셨어. และอาจารย์พูดในสิ่งที่ผมได้ยินเป็นครั้งแรกเลยครับ 목사님이 너 돌아가 그러실 줄 ผม 알았는데 คิดว่าอาจารย์จะพูดว่าเธอกลับไปเดี๋ยวนี้ 그게 아니고 뭐라 하시냐면 แต่ไม่ได้พูดอย่างนี้แต่พูดว่า 목사, นี่อาจารย์คิม 김 목사랑 나는 같이 복음의 일을 하는 게 너무 행복해. การที่อาจารย์คิมกับผมใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐด้วยกันมีความสุขมากเลย 제가 귀가 의심스러운 거야. ผมรู้สึกไม่เชื่อหูของผมเลยครับ 나 지금 불 내놓은 사람인데. ผมเป็นคนทำให้ไฟไหม้ 난 지금 교회에 불을 내놓고 지금 여기 있는 사람인데. ผมทำให้คริสตจักรไฟไหม้แล้วมาอยู่ที่นี่ 그럼 두 번째 하셨던 말씀이 뭐였냐면 และประโยคที่สองที่พูดก็คือ 김 목사 อาจารย์คิม 똑같이 불이 나도 ต่อให้ไฟไหม้เหมือนกัน 기쁨으로 받잖아. แต่ถ้ารับด้วยความเปรมปรี 그러면 그건 기쁜 불이 돼. งั้นก็จะกลายเป็นไฟแห่งความเปรมปรี 근데 슬픔과 괴로움으로 받잖아. แต่ถ้ารับเป็นความเศร้ารับเป็นความทุกข์ใช่ไหม 그러면 그건 슬픔과 괴로운 불이 돼. งั้นก็จะกลายเป็นไฟที่ทุกข์และไฟที่ทรมาน 저 그때 어떤 마음을 하나님 주시냐면 ตอนนั้นพระเจ้าให้จิตใจหนึ่งกับผมครับ 목사님이 지금까지 40년 50년 가까이를 사역을 하시면서 อาจารย์รับใช้พระเจ้ามา4-50 ปีมาตลอด 수많은 일을 만나셨잖아요. และได้พบเรื่องที่มากมายมาครับ 그러면서 하나님이 당신의 종에게 가르쳐 주신 이야기잖아요. และเป็นเรื่องที่พระเจ้าสอนกับผู้รับใช้ของพระองค์ครับ 가르쳐 주신 이야기가 아니라 가르쳐 주신 마음이잖아요. คือไม่ใช่เรื่องครับแต่เป็นจิตใจที่พระเจ้าทรงสอนครับ 기쁨으로 받으니까 เมื่อรับด้วยความเปรมปรี 이것은 기쁜 일이 มันกลายเป็น 되는구나. เรื่องที่เปรมปรีนี่เอง 슬픔과 괴로움으로 ถ้ารับ 받으니까 เป็นความเศร้าและความทุกข์ 슬픔과 괴로운 일이 มันจะกลาย 되는구나. เป็นเรื่องที่ทุกข์และเศร้า 그렇죠? ถูกไหมครับ 저는 그날 왜 그게 제 마음에 남았냐면 คือวันนั้นสิ่งนี้มันเหลืออยู่ในจิตใจของผมเพราะว่า 불이 난 건 기쁜 일이에요, 슬픈 일이에요. ที่ไฟไหม้เป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่เศร้าครับคิดปุ่นนี้เดียว 여러분 여기서 여기 와 있는데 집에 다 불났으면 여러분 막 기뻐갖고 웃고 있겠네요? งั้นทุกท่านมาอยู่ที่นี่บ้านไฟไหม้หมดเลยทุกท่านคงจะยิ้มอยู่และดีใจใช่ไหมครับ 에? 와 우리 집 불 잘 났다. โอ้ยบ้านฉันไฟไหม้ดีแล้ว 근데 아버지가 다쳤대요. 그 불길에서. และได้ยินว่าคุณพ่อบาดเจ็บในไฟ 그리고 지금 다 죽어가고 있대요. และกำลังจะตาย 와 기쁜 일이구나. โอ้ยเป็นเรื่องที่ดีมากเลย 제가 목사님 말씀을 듣는데 คือผมฟังพระคำจากอาจารย์ครับฟังจากอาจารย์ 이게 기쁨으로 받는다는 게 쉽지 않더라고요. การรับด้วยความเปรมปรีไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ 왜냐하면 나는 너무 슬픈 일이고 เพราะเป็นเรื่องที่เศร้ามากสำหรับผม 나는 ครับ 너무 괴로운 เป็นเรื่อง 일인데 ที่ทุกข์มากครับ 목사님 뭐라고 말씀하셨냐면 แต่อาจารย์พูดว่า 똑같이 불이 나도 ถึงไฟไหม้เหมือนกัน 기쁨으로 받으면 แต่ถ้ารับด้วยความเปรม 그건 ปรี 기쁜 불이 มัน 돼. จะกลายเป็นไฟแห่งความเปรมปรี 근데 슬픔과 괴로움으로 받으면 แต่ถ้ารับด้วยความเศร้าและความทุกข์ 슬픔과 괴로운 불이 돼. มันจะกลายเป็นไฟแห่งความ 아니 ทุกข์และ 세상에 ความ 불도 เศร้า 슬픈 불 있고 기쁜 불이 있나? มันมีไฟที่ทุกข์และดีด้วยเหรอ 그래서 제가 그때 처음으로 하나님의 종의 말씀을 마음에 받아본 적이 있어요. ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมรับคำของผู้รับใช้เข้ามาในใจ
ด้วยใจเป็นครั้งแรก 그때가 제 신앙의 터닝 포인트였던 것 같아요. รู้สึกว่าตอนนั้นเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของผมครับ 그 전까지 제 마음의 주인은 내 생각이었어요. ก่อนหน้านี้เจ้านายในชีวิตของผมคือความคิด 교회를 떠날 때도 내 생각을 따라서 ตอน 떠났고 ที่ออกจากโบสถ์ก็ติดตามความคิดแล้วออกจาก 제가 โบ 은혜를 สถ์ 입어서 교회를 돌아왔지만 ผมได้รับพระคุณและกลับมาที่โบสถ์ก็จริง 저는 여전히 내 생각이 내 마음의 주인이었단 말이에요. แต่ความคิดก็ยังเป็นเจ้านายในชีวิตของผมอยู่ดีครับ 근데 그날 그 사건이 저한테는 큰 일이었습니다. แต่วันนั้นเหตุการณ์นั้นเป็นเรื่องใหญ่ 자, มาก 그러면 ใน 내가 ชีวิตผม 여기서 딱 한 번만 목사님의 말씀을 그대로 한번 받아보자. จากตรงนี้ผมลองรับคำของอาจารย์มาดูสักครั้งดูดีกว่า 어차피 내가 기쁨으로 받든 ยังไงถ้าผมจะรับด้วยความเป็น 슬픔과 ปี 괴로움으로 ห 받든 รือจะรับด้วยความเศร้าและความทุกข์ 뭐 한국 상황하고는 전혀 상관없는 거잖아요. มันก็ไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่เกาหลีอยู่แล้วครับ 그래서 제가 그때 마음을 딱 정했어요. ตอนนั้นผมก็ตัดสินใจครับ 그래, 이건 기쁜 불이야. โอเค นี่คือไฟแห่งความเป็นปี 그럼 이게 기쁜 일이면 ถ้าเป็นเรื่องที่เป็นปี 웃어야 돼요, 울어야 돼요? งั้นต้องยิ้มหรือต้องร้องไห้ครับ 웃어야 되잖아요. ต้องยิ้มถูกไหมครับ 근데 웃음이 나올까요, 안 나올까요? แต่มีรอยยิ้มออกมาจากปากไหมครับ 안 나와요. ไม่ออกครับ 그때 목사님이 두 번째 해줬던 간증이 제 마음을 찾아왔어요. แต่คำพยานที่อาจารย์ได้ให้ที่พูดต่อมาได้เข้ามาใจครับ 그전에는 그게 다 이론이었다면 ก่อนหน้านี้มันเคยเป็นทฤษฎีหมดเลยครับ 그때 처음으로 제 마음을 두드렸던 간증이 뭐냐면 목사님 의견 걸렸을 때 아프지만 나았다. แต่คำพยานที่เข้ามาในใจของผมเป็นครั้งแรกก็คือ เรื่องที่อาจารย์ป่วยแล้วบอกว่าถึงป่วยแต่ 저는 หายแล้ว 그냥 그전에 그 간증을 간증으로만 들었어요. ก่อนหน้านี้ฟังคำพยานเป็นแค่คำพยานเฉยๆครับ 근데 그날 그 말씀이 생각이 나면서 간증이 생각이 나면서 แต่วันนั้นนึกถึงพระคำนี้ครับ 야 이게 그냥 보통 믿음의 간증이 아니구나. อ๋อนี่ไม่ใช่คำพยานแห่งความเชื่อเฉย 사람이 아프면 아픈 거지. ๆถ้าคนป่วยก็ต้องป่วยสิ 어떻게 아프지만 나았다고 얘기할 수 있냐. จะพูดว่าป่วยแต่หายแล้วได้ยังไง 그러면서 그 간증이 내 마음을 찾아왔어요. และคำพยานนี้มันเข้ามาหาในใจของ 그래 나는 지금 슬프고 ใช่ตอนนี้ผมเศร้า 나는 괴롭고 และทุกข์ 근데 แต่ว่า 종의 말씀은 뭐라고 말씀하셨지? คำของผู้รับใช้พูดว่าอะไร 기쁨으로 받으면 그건 기쁜 물이 된다 했지. ถ้ารับด้วยความเป็นปีจะเป็นไฟแห่งความเป็นปี 그래 이건 기쁜 โอเค 불이야. นี่คือไฟที่เป็นปี 아프지만 나았다 한 เหมือน 것처럼 กับที่พูดว่าเจ็บแต่หายแล้ว 그래 내 마음 슬프고 ใช่ใจของผม 괴롭고 เศร้าและทุกข์ 그렇지만 이건 기쁜 불이다. แต่นี่คือไฟที่เป็นปี 그러니까 기쁜 불이가 밥을 먹어야 돼 안 먹어야 돼? เพราะฉะนั้นเป็นไฟที่เป็นปีต้องกินข้าวไหมครับ 식당에 내가서 밥을 달라고 했어. ก็ลงไปที่ครัวและขอข้าว 밥을 먹는데 돌 씹는 것 같더라고요. กินข้าวเหมือนกำลังเคี้ยวหินค 그 รับ 기쁜 일입니다. 이건 기쁜 일입니다. เพราะนี่เป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่เป็นปี 그 사모님들이 저한테 물어보더라고요. และพวกซาวนิมถามผม 아, 예, 사모님 좀 어떠세요? 김 목사님 사모님 좀 어떠세요? ภรรยาอาจารย์คิมซาวนิมเป็นไงบ้างครับ 예, 지금 생사가 생명이 의독하다 하는데요. ตอนนี้บอกว่าอยู่ในช่วงวิกฤต 꼭 사람들이 저를 쳐다보면서 그러는 것 같더라고요. 사모님들이. แล้วมันดูเหมือนผู้คนมองผมแล้วมองผมมาแบบ 지금 นี้ 마누라는 다 죽어가고 있는데 밥이 넘어가냐 그러는 것 같은 거예요. มันเหมือนกำลังจะพูดในใจว่าภรรยากำลังจะตายแล้วกินข้าวลงด้วยเหรอ 근데 제 마음을 이미 말씀이 이겼어요. แต่พระคำได้เอาชนะจิตใจของผมไปแล้ว 사모님 ซาวนิม 과일도 주세요. ขอผลไม้ด้วยครับ 하나 갖다 주시더라. เอามาให้อันเดียวครับ 사모님 저 이틀 동안 못 먹었어요 과일. ซาวนิมผมไม่ได้กินผลไม้มา2 วันแล้วนะ 이틀 거 다 ขอ 주세요. ทั้ง2 วันเลย 먹었어요. ผมก็กินครับ 그리고 그때부터 다시 세계 대회를 진행을 시작하게 됐습니다. และตั้งแต่ตอนนั้นผมก็ดำเนินวัวแคมป์ต่อครับ 근데 시간이 지났습니다. แล้วเวลาก็ผ่านไปครับ 제 아내한테 전화하니까 พอผมโทรไปหาภรรยา 살았더라고요. รอดครับ 저한테 뭐라고 얘기하냐면 แล้วเขาก็พูดกับผมว่า 여보 어때 수술하고 나니까 어떠냐? ผมก็ถามกับภรรยาว่าผ่าตัดแล้วเป็นไงบ้าง 숨이 잘 안 쉬어져. 숨이 잘 안 쉬어. อ๋อหายใจไม่ค่อยออกหายใจไม่ค่อยออก 내가 한국으로 돌아갈까? ผมกลับไปเกาหลีเลยดีไหม 뭔 소리 하고 있어? 세계 대회나 잘하고 와. คนพูดอะไรเนี่ยจัดวัวแคมป์แล้วกลับมา
그래서 세계 대회를 잘 마치고 한국에 돌아갔습니다. แล้วจบ World Camp อย่างดีแล้วกลับไปที่เกาหลี 지금은 굉장히 건강해졌고 ตอนนี้แข็งแรงขึ้นมากครับ 산청 교회는 너무 아름답게 예배당이 지어져 있습니다. แล้วคริสตจักรซัมชอกก็ได้สร้างขึ้นมาอย่าง 여러분 งด 제가 งาม 오늘 มาก 읽었던 마태복음 18장 18절을 한번 보십시오. แล้วลองดูอ่านในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่18ข้อที่18 이 ที่อ่านในวัน 성경은 นี้ 그날 목사님이 저한테 교제해줬던 말씀이었습니다. เป็นพระคำที่อาจารย์สามกิจทำให้กับผมในวันนั้น 자, 18장 18절 다시 한번 우리 다 같이 한번 จะ 읽어보겠습니다. เราจะลองอ่านร่วมกันในบทที่18ข้อที่18นี้นะครับเราบอก1 2 3เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าสิ่งสารพัดซึ่งท่านจะกล่าวห้ามในโลกก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์และสิ่งซึ่งท่านจะกล่าวอนุญาตในโลกก็จะได้รับอนุญาตในสวรรค์เหมือนกัน 저는 그날 목사님의 교제를 듣기 전까지는 ก่อนที่ผมจะได้สามารถทำกับอาจารย์ใน 저는 วัน 이 นั้น 성경을 이렇게 그대로 읽어본 적이 없었어요. ผมไม่เคยอ่านพระคัมภีร์นี้ตามตรงแบบนี้ครับ 저는 어떻게 읽었냐면 ผมอ่านว่า 성경은 뭐라고 기록되어 있냐면 พระคัมภีร์บันทึกว่า 땅에서 매면 하늘에서도 매일 것이요 이렇게 돼 있어요. ได้บอกว่ากล่าวห้ามในโลกก็จะกล่าวห้ามในสวรรค์ 근데 저는 어떻게 이 성경을 읽고 이해했냐면 แต่ผมอ่านพระคัมภีร์แล้วเข้าใจว่า 하늘에서 매니까 땅에서 매이는 거지. เพราะกล่าวห้ามในสวรรค์มันก็เลยถูกกล่าวห้ามในโลก 야 하나님이 풀어줘야 풀리지. พระเจ้าต้องปล่อยต้องคลายถึงจะถูกคลาย 야 สิ 하나님이 맸는데 어떻게 พระ 풀려? เจ้ากล่าวห้ามแล้วมันจะเปิดได้ยังไง 저는 그렇게 읽었어요. ผมอ่านอย่างนี้ครับ 그러니까 그렇게 읽으니까 그렇게 교제해줬겠죠. เพราะอ่านอย่างนั้นก็เลยคุยกับคนอื่นอย่างนั้นครับ 저는 당신의 종과 다른 세계에 살고 있었습니다. ผมอาศัยอยู่ในโลกคนละโลกกับ 그러면서도 พระเจ้า 복음 พระเจ้า 전할 수 ครับ 있었고 แต่ก็ยังเผยแพร่ข่าวประเสริฐได้ 그러면서도 교제도 할 수 แล้วก็ยัง 있었고 สามัคคีธรรมได้ 말씀도 전할 수 있어요. แล้วสอนพระคำได้ครับ 근데 그날 이 교제가 이 말씀을 저를 바꿔놨습니다. แต่สามัคคีธรรมในวันนั้นได้เปลี่ยนตัวผม 성경은 뭐라고 되어 พระ 있냐면 คัมภีร์ได้บอกว่า 땅에서 매면 하늘에서 매이는 거다. บอกว่ากล่าวห้ามในโลกแล้วก็ 그리고 ถูกกล่าวห้ามในส 땅에서 วรรค์ครับ 풀면 하늘에서 풀리는 거고. และอนุญาตในโลกก็จะอนุญาตบนสวรรค์ครับ 목사님은 그날 교제를 저한테 그걸 해주신 거예요. อาจารย์สามัคคีธรรมเรื่องนี้กับผมในวันนั้น 똑같이 불이 나도 ถึงจะเกิดไฟไหม้เหมือนกัน 기쁨으로 받잖아. รับด้วยความเป็นปีใช่ไหม 그건 기쁜 불이 돼. งั้นก็จะเป็นไฟแห่งความเป็นปี 근데 슬픔과 괴로움으로 받잖아. แต่ถ้ารับด้วยความเศร้าและความทุกข์ 그건 슬픔과 괴로운 불이 돼. ก็จะเป็นไฟที่ทุกข์และทรมาน 저는 늘 그런 교제를 받을 때 ตอนที่ผมได้การสามัคคีธรรมนี้ 일회용으로 끝났어요. ผมจะจบเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วจบ 근데 그때부터 하나님이 제 삶을 이끌어 가 주시더라고요. แต่ถ้าตอนนั้นพระเจ้าเริ่มจูงนำชีวิตของผมครับ 그러다 제가 어느 날 사역자 이동을 해서 조금 이제 좀 문제가 있던 교회로 이동을 하게 แล้วผม 됐어요. ก็ถูกย้ายไปในโบสถ์ที่คริสตจักรที่ค่อนข้างมีปัญหาครับ 저보다 이제 먼저 있던 전임 사역자가 교회에 많은 문제를 일으켜서 เพราะพวกเราที่อยู่ก่อนหน้าผมเนี่ยสร้างปัญหาในคริสตจักร 제가 มาก 이제 มาย 그 교회로 이동을 하게 됐었습니다. ผมได้ถูกย้ายไปอยู่ที่นั่นครับ 근데 가기 전에 그 교회에 대한 소문을 들었습니다. ก่อนไปผมได้ยินข่าวในคริสตจักรนั้นครับ 교회가 너무 어려워졌다는 거예요. ว่าคริสตจักรลำบากมากเลยครับ 빚도 많고 มีหนี้ก็เยอะ 막 형제 자매들도 어려워하고 แล้วพวกสมาชิกก็มีความลำบาก 근데 제가 또 생각을 했습니다. แล้วผมก็คิดอีกครับ 그 나보다 먼저 있던 그 전임 목사님은 อาจารย์ที่อยู่ก่อนหน้าผม 저하고는 비교할 수 없는 정말 신령한 목사님이거든요. เป็นอาจารย์ที่ดีมากเลยครับ เก่งมากเทียบกับผมไม่ได้ครับ 거기에 비해서 나는 아무것도 없는 핫발인 거예요. แต่ถ้าเทียบกับอาจารย์ท่านนั้นเนี่ยผมเนี่ยไม่มีอะไรเลยเขาไม่รู้อะไรเลยครับ 근데 그 목사님이 거기서 사역을 실패하고 떠난 교회인데 แต่เป็นคริสตจักรที่อาจารย์ท่านนั้นอยู่ที่คริสตจัก 야 รนั้น 내가 그 교회를 간다는 게 이게 진짜 쉽지 않잖아요. แล้วล้มเหลวและการที่ผมไปอยู่ที่คริสตจักรนั้นไม่ง่ายเลยครับ 근데 제가 이제 그 교회를 가라고 이제 공문이 떠서 가는데 แต่มันก็ขึ้นใบประกาศให้ผมไปที่คริสตจักรนั้น 비행기 안에서 영국에 있을 때 제가 이제 그 공문을 보고 이제 가는 겁니다. ผมได้เห็นใบประกาศนั้นตอนที่ผมอยู่ประเทศอัง 근데 กฤษ 비행기 안에서 제가 생각을 했습니다. ผมก็คิดครับในเครื่องบินครับ 하나님 พระเจ้า 이것도 기쁨으로 받으면 기쁨 일이 됩니까? อันนี้เองถ้าผมรับด้วยความเปรมปรีมันจะเป็นเรื่องที่เปรมปรีหรอครับ 이것도 내가 기쁨으로 받으면 기쁜 일이 됩니까? อันนี้ถ้าผมรับด้วยความเปรมปรีมันจะเป็นเรื่องที่เปรมปรีหรอครับ 근데 하나님 안에는 예만 있잖아요. แต่ในพระเจ้ามีแค่ใช่ใช่ไหมครับ 그래
ใช่ 네가 이것도 기쁨으로 받고 가잖아? ถ้าเธอรับสิ่งนี้ด้วยความเป็นปีแล้วไปใช่ไหม 그러면 이건 기쁜 일이 되게 돼 있어. งั้นมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่เป็นปี 제 마음이 너무 평안한 상태로 갔습니다. จิตใจของผมก็เลยกลับไปในสภาพที่สันติสุ 제가 ขมาก 도착을 해서 첫날 말씀을 전하는데 เมื่อไปถึงผมก็สอนพระคำวันแรก 제가 이제 지금까지 있었던 이야기를 쭉 간증을 ผม 하면서 ก็ให้คำพยานในชีวิตที่ผ่านมาของผมทั้งหมดครับ 제가 말씀을 전했습니다. และสอนพระค 여러분 제가 비행기 타고 이곳에 오는데 ำทุกท่านครับผมนั่งเครื่องบินมาที่นี่ 하나님이 제게 이렇게 말씀을 하셨습니다. แล้วพระเจ้าพูดกับผมอย่างนี้ครับ 야 이것도 기쁨으로 받으면 기쁜 일이 된다고. เรื่องนี้ถ้ารับด้วยความเป็นปีมันก็จะเป็นเรื่อง 그래서 ที่เป็น 저는 ปี 이 일을 제가 남대전 교회 오는 것을 기쁨으로 받기로 했습니다. ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะรับด้วยความเป็นปีที่ผมมาที่นี่ครับ 요 앞에 앉아있던 형제들이 บราเดอร์ที่นั่งอยู่ข้างหน้าครับ 여기서 조그맣게 얘기해도 저한테 들리잖아요. พูดเบาๆผมก็ได้ยินแล้ว 저 뒤에서 얘기하면 잘 안 들려. ถ้าพูดจากข้างหลังผมจะไม่ค่อยได้ยินครับ 근데 뭐라고 얘기하냐? เขาก็พูดว่า 기쁜 일 좋아하고 있네 이씨. เรื่องดีเหรอเรื่องดีไปเถอะ 아니 이게 기쁜 일이라고 할 수 있어요? จะพูดว่าเรื่องดีได้ยังไง 근데 제가 2년 동안 그곳에 있는 동안 แต่ในช่วงเวลา2 ปีที่ผมอยู่ที่นั่น 하나님이 교회를 너무 아름답게 정리해 주시더라고요. พระเจ้าทรงจัดการทุกอย่างให้อย่างสวยงามงดงาม 그 มาก 이야기를 하려면 끝이 없겠지만 ถ้าจะพูดเรื่องนี้มันก็คงไม่มีทาง 그 จบ 이후에 저는 그 말씀을 내 머리에서 내 마음으로 옮기게 됐어요. ตอนนั้นครับผมได้ย้ายพระคำที่อยู่ตรงหัวมาที่จิตใจครับ 근데 어느 날 제 아내가 저보고 병원을 가자 하더라고요. แล้ววันหนึ่งภรรยาผมบอกว่าไปโรงพยาบาลกันเถอะ 그래서 병원을 갔는데 แล้วไปโรงพยาบาล 제 아내도 이제 검진을 하고 저도 검진을 했어요. ภรรยาก็ตรวจสุขภาพผมก็ตรวจสุขภาพ 그리고 이제 그 검진 결과를 이제 보러 이제 한 달인가 정도 있다가 이제 거기를 갔는데 แล้วรอผลครับก็ผ่านไปเวลา1 เดือน 의사가 แล้วไปครับ 차트를 쭉 보더니 หมอก็ดูตารางครับ 아이고 선생님은 건강하시네요. อ๋อคุณเนี่ยแข็งแรงดีนะ 이상이 없습니다. ไม่มีปัญหา 제 아내 걸 보더니 แล้วดูของภรรยา 죄송하지만 ขอโทษนะครับ 큰 병원에 가시면 좋을 것 같습니다. น่าจะไปโรงพยาบาลใหญ่น่าจะดีกว่าครับ 우리 병원에서는 더 이상 조사 이제 이거 할 수 있는 기계가 없는데 ที่โรงพยาบาลเราไม่มีเครื่องมือที่จะตรวจได้อีกต่อไปแล้ว 큰 병원에 가셔서 한번 검사를 정확하게 받아보시면 좋겠습니다. ลองไปโรงพยาบาลใหญ่และลองตรวจอย่างชัดเจนดีกว่า 아니 어디가 좀 안 좋습니까? มีอะไรหรอครับมีอะไรที่ไม่ดีหรอครับ 그 의사가 뭐라 하냐면 หมอก็พูดว่า 정확한 큰 병원에 가서 검사 받아야 알겠지만 ต้องตรวจอย่างชัดเจนที่โรงพยาบาลใหญ่ถึงจะรู้ครับ 지금 제 소견으로는 แต่ด้วยการตัดสินของผม 위암인 것 같습니다. น่าจะเป็นมะเร็งลำไส้ครับ 그다음 100%뭐 그렇게 믿으시면 안 ต้อ 되고요. งห้ามเชื่อแบบนี้ 100% นะครับ 일단 큰 병원에 가서 ต้องลองไปโรงพยาบาลใหญ่ดูก่อนครับ 그래서 이제 한국에서 이제 가장 크다고 할 수 있는 병원에 이제 찾아갔어요. ผมก็เลยไปโรงพยาบาลใหญ่ที่สุดที่ประเทศเกาหลีครับ 다시 검진을 했는데 และไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง 위암이라고 판정을 받았어요. เขาก็ตรวจว่าเป็นโรคมะ 근데 เร็ง 그 얘기를 들으니까 เมื่อตอนที่ได้ยินครับ 제 아내는 의외로 담담하더라고요. ภรรยาของผมไม่รู้สึกอะไรเลยครับ 아이 뭐 하나님이 데려가면 죽지 뭐. ถ้าพระเจ้าพาฉันไปก็ดี 아 여기까지 뭐 살게 한 거야 사는 거야. ให้ใช้ชีวิตแค่นี้ก็ใช้ชีวิตแค่ 근데 นี้ 저는 다리가 후들거리기 시작했어요. ตอนนั้นขาผมเริ่มสั่นครับ 다리가 돌돌돌돌돌돌. ขาสั่นเลยครับ 야 우리 아내가 드디어 죽는구나. 또 ภรรยาผมจะตายแล้วเหรอเนี่ยทำไงดี 그리고 막 운전을 못 하겠는 거예요. แล้วขับรถไม่ได้ครับ 그래갖고서는 거기서 이제 한 2시간 동안 이제 주차장에서 앉아 있었어요. ก็นั่งอยู่ในลานจอดรถประมาณ2 ชั่วโมงครับ 어떡하지? ทำยังไงดี 근데 그때 이제 박옥수 목사님이 이제 그 주에 대구에 오실 일이 있었거든요. แล้วอาจารย์พาร์คจะมาที่เทกูในอาทิตย์นั้นครับ 목사님한테 이제 제 아내랑 둘이 나갔습니다. ผมก็ไปหาอาจารย์กับภรรยาผม 목사님 며칠 전에 이 병원에 다녀왔습니다. อาจารย์ครับเมื่อไม่กี่วันก่อนผมได้ไปโรงพยาบาลนี้มา 병원에 ครับ 가니까 พอไปโรงพยาบาล 위암이라고 이야기합니다. เขาพูดว่าเป็นมะเร็งลำไส้ 그럼 목사님 뭐라고 말씀하셔야 돼요? งั้นอาจารย์ต้องพูดว่าอะไรครับ 야 그거 아무것도 아니야. อ๋อนั่นไม่ใช่อะไรเลย 그렇게 늘 말씀하셨는데 อาจารย์พูดแบบนี้อยู่เสมอ 다른 사람들이 와서 이제 그런 얘기하면 야 그거 아무것도 ถ้าคน 아니야. อื่นมาพูดอาจารย์จะพูดว่านั่นไม่ใช่อะไร 근데 제 아내한테는 그렇게 얘기 안 하시고 แต่กับภรรยาผมไม่ได้พูดอย่างนี้ครับ
자매야, 그 잠은 밥은 잘 먹어? นี่ซิสเตอร์กินข้าวได้ไหม 예, 밥 잘 먹습니다. ข้ากินข้าวได้โอเค 어디 아픈 데 없어? มีตรงไหนป่วยเจ็บไหม 예, 목사님 아픈 데 없습니다. ข้าอาจารย์ไม่มีตรงไหนที่เจ็บ 그래? เอาเหรอ 잠은 잘 자? งั้นนอนหลับได้ไหมหลับสบายไหม 아, 근데 목사님 แต่อาจารย์ 잠이 잘 안 옵니다. นอนไม่ค่อยหลับ 그리고 목사님이 그 말씀을 이야기를 들으시더니 เมื่ออาจารย์ได้ยิน 위는 있잖아. ลำไส้เนี่ยนะ 잠만 잘 자면 나. ถ้านอนหลับสบายมันหาย 여러분, 위암이 잠만 잘 자면 낫습니까? มะเร็งลำไส้ถ้านอนหลับสบายแล้วมันจะหายเหรอครับ 에? 제가 그 말이 안 받아지는 ผม 거예요. รู้สึกรับคำนี้เข้ามาไม่ได้ครับ 아니 무슨 위암이 잠을 잘 잔다고 อะไร 낫냐? นะมะเร็งลำไส้นอนหลับสบายแล้วมันจะหายได้ยังไง 혹시 목사님이 잘못 얘기하신 거 아니야? อาจารย์พูดผิดหรือเปล่าเนี่ย 위염으로 잘못 얘기하신 거 아니야? อาจารย์เข้าใจผิดว่ามะเร็งลำไส้เป็น 내 속에서 막 또 생각이 올라오는 ลำไส้ 거예요. อักเสบอยู่หรือเปล่า คือมันมีความคิดนี้เกิดขึ้นในตัวผมครับ 주인을 바꿔도 ถึงแม้จะเปลี่ยนเจ้านาย 또 올라와요, 또 เพ 올라와. ราะเกิดขึ้นอีกครับ 그래서 제가 어떻게 했겠어요? ผมก็เลยทำยังไงครับ 또 목사님한테 찾아갔어요. ไปหาอาจารย์อีกครับ 목사님, อาจารย์ครับ 위암이라는데요. เขาบอกว่าเป็นโรคมะเร็งลำไส้นะครับ 그러니까 목사님 뭐라 하시냐면 อาจารย์ก็เลยพูดว่า 그래, 위는 잠을 잘 자야 돼. นั่นแหละลำไส้ที่นอน 그러면 หลับให้ 잠을 ดี 자면 나. แล้วมันจะหาย 여러분 바로왕의 꿈을 2번 꾸게 하신 것은 하나님이 정하셨다 했잖아요, 요셉이. 그죠? ที่ได้บอกว่าที่ฟาโรห์ฝัน2 ครั้งคือหมายความว่าพระเจ้ากำหนดไว้แล้วถูกไหมครับที่โยเซฟพูด 하나님의 종이 2번 연속으로 말씀하셨잖아요. พระเจ้าพระเจ้าพูด2 ครั้งซ้ำ 그래, ๆโอเค 잠만 잘 자면 되는구나. แค่นอนหลับให้สบายก็พอ 근데 병원도 다녔지만 ไปตอนนั้นไปโรงพยาบาลด้วยก็จริงนะครับ 그때부터 제가 하나 바뀐 게 하나 있었어요. แต่ตั้งแต่ตอนนั้นมีสิ่งหนึ่งที่ผมเปลี่ยนไปครับ 그 전에 제 아내하고 어디 차 타고 다니다 보면 ก่อนหน้านี้ถ้าผมนั่งรถไปกับภรรยา 옆에서 조는 거예요. ก็จะหลับครับ 그럼 제가 여보 그만 좀 자. ก็จะบอกกับภรรยาครับคุณเลิกนอนได้แล้ว 아니 왜 이렇게 자냐? 당신 자니까 나도 졸리잖아. ทำไมคุณหลับตลอดเลยพอคุณหลับผมง่วงด้วยเนี่ย 근데 목사님 뭐라고 말씀하셨어요? แต่อาจารย์พูดว่าอะไรครับ 우리는 잠만 잘 자면 돼. ลำไส้เนี่ยนอนหลับอย่างเดียวก็พอนอนหลับให้สบาย 자라. โอเคคุณนอน 자라. คุณนอน 근데 어느 날은 저한테 오더니 뭐라 하냐면 แล้ววันหนึ่งมาหาผมแล้วพูดว่า 여보 나 졸려 죽겠어. 자면 안 돼? โอ้คุณฉันง่วงมากเลยขอนอนได้ไหม 근데 그 시간이 몇 시였는 줄 아세요? ตอนนั้นกี่โมงรู้ไหมครับ 저녁 7시 반이야. 1:00ครับ1:30ครับ 아니 사모가 돼가지고 7시 반에 잔다고? เป็นสมวันนี้มานอน1:30เนี่ยนะ 형제 자매들은 뭐라고 생각하겠어? แล้วพี่น้องสมาชิกคิดยังไง 근데 목사님 뭐라고 แต่ 말씀하셨어요? อาจารย์พูดกับผมว่าอะไรนะครับ 우리는 잠만 잘 자면 된다 했겠죠. ลำไส้นอนหลับให้สบายก็พอ 자라. โอเคคุณนอน 자라. คุณนอน 여보 나 너무 피곤한데 새벽 기도에 안 나가면 안 돼? คุณฉันเหนื่อยมากเลย ฉันไม่ขอเข้าร่วมนมัสการตอนเช้ามืดได้ไหม 목사님 뭐라고 말씀하셨어요? อาจารย์พูดว่าอะไรครับ 자라. โอเคคุณนอน 자. เอาคุณนอน 그때부터 이제 제게 이제 발린 게 자는 거죠. 자라. คือตั้งแต่ตอนนั้นถึงที่ผมพูดก็คือคุณนอน คุณนอน 근데 어딜 갔냐면 미국에 갔어요. แล้วไปไหนครับไปอเมริกา 칸타타 하는데 그때 이제 지원으로 저희들이 갔거든요. คือตอนนั้นไปคานาดาแล้วเราไปช่วยสนับสนุนเขาครับ 저 찾아보니까 제 아내가 없어요. ไปหาภรรยาแต่ภรรยาไม่อยู่ครับ 우리 형제자매들 같이 갔는데. ไปกับพี่น้องสมาชิกเราด้วยครับ 혹시 저 사모님 못 봤어요? เอ้าเห็นภรรยาผมไหมครับ 예, 목사님 사모님 좀 치료하고 있는데요. อ๋อตอนนี้โซเนียมกำลังรับการรักษาอยู่ครับ 아니 무슨 뭐 미국서 뭔 치료를 한대? อะไรมาถึงอเมริกามารักษาอะไรครับ 어디서 치료해요? รักษาที่ไหนครับ 예, 방에서 하세요. อยู่ในห้องครับ 그래서 제가 방 가봤어요. 뭔 치료를 하는 거 ผม 가봤어요. ก็ลองเข้าไปดูในห้องครับ รักษาอะไรครับ 들어가 문을 여니까 พอเปิดประตู 자고 있는 거예요. ก็กำลังนอนอยู่ครับ นอนกรนอยู่ครับ 그러니까 이제 형제자매들 때 이게 자는 게 아니라 치료죠, 치료. 자라. คือพี่น้องสมาชิกนี่ไม่ใช่การนอนครับคือการรักษาครับอ่ะนอน 그렇게 7년이 지났습니다. ผ่านไปอย่างนี้7 ปีครับ 지금 죽었을까요? 건강해졌을까요? ตอนนี้คิดว่าตายแล้วหรือว่าแข็งแรงขึ้นครับ
아마도 내년 태국 세계대회 때는 제 아내가 올 겁니다. ปีหน้าตอน World Camp ไทยภรรยาผมน่าจะมาครับ 여러분, 여러분들의 마음의 주인을 한번 이제 옮기셔야 될 때예요. ทุกท่านจะต้องเปลี่ยนเจ้านายในใจบ้างครับ 생각에서, จากความคิด 여러분 마음에서 จากใจ 어디로요? ไปที่ไหนนะครับ 말씀으로. ไปสู่พระค 이번 집회가 여러분의 정말 행복한 집회가 됐으면 좋겠습니다. ำอยากจะให้งานอบรมนี้กลายเป็นงานอบรมที่มีความสุขในช่วง 감사합니다 นะครับขอบคุณนะครับ 기도 잠깐 ผม 하겠습니다. ขออธิษฐานนะครับ 살아계신 하나님 참 주님 앞에 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงพระชน 하나님께서 이번 집회를 허락해 주셔서 너무 고맙고 ขอบคุณพระเจ้าที่ได้อนุญาตงานอบรมนี้กับเรา 또 낮으로 저녁으로 룻기에 대한 말씀을 저희들이 들었는데 เราได้ฟังพระคำนางรุธทั้งเช้าและเย็น 룻이 나오미를 섬기는 것 같아 보이지만 ดูเหมือนรูธกำลังปฏิบัตินาโอมี 결국 나오미가 룻을 보아서 만나게 하는 과정을 저희들은 듣고 있습니다. แล้วเรากำลังฟังในเรื่องที่นาโอมีได้ให้นางรุธได้พบ 하나님께서 กับโบ 우리의 อา 삶도 그렇게 옮겨 주실 줄을 믿습니다. เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงเคลื่อนย้ายช่วงเราไปอย่างนี้เหมือนกันครับ 남은 집회 후에도 주님께서 오늘 하루도 인도해 주시고 이끌어 주실 줄 ใน 믿습니다. ช่วงเวลาที่เหลือเองในวันนี้วันหนึ่งก็ขอพระเจ้าทรงโปรด 주님께 จงนำ 감사와 ด้วยครับ 영광을 돌리며 살아계신 예수님의 이름으로 기도드리옵나이다. ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ครับอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมน 감사합니다. 맛있는 감사합니다. 아침 식사 되십시오.